ก็สวัสดีนะครับวันนี้ผมมาคนแรกเลยคนอื่นยังไม่มานะครับก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดที่เพิ่งจะลงเวรไปนะครับเมื่อวานนี้เองนะฮะแล้วก็ทุกคนก็คงจะเจอเหมือนกันหมดทั่วโลกนะครับ Crowd Strike นะครับที่โรงพยาบาลก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับผมตื่นมาตั้งแต่ตอนประมาณตีสี่กว่าๆแล้วก็ไปทำงานเลยเหมือนปกตินะครับอย่างที่ทุกคนได้ดูบล็อกของผมเมื่อวานนี้นะครับ ปกติถ้าวันที่ผมอยู่เวรเนี่ยจะไปโรงพยาบาลเช้ามากๆนะครับคนที่บอกว่ามาคนแรกนี่ผมมาคนแรกกันเลยนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับเป็นไงเมื่อวานทุกคนเจอ CrowdStrike ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเมื่อกี้ผมเล่าคร่าวๆคือผมไปโรงพยาบาลถึงประมาณสักตีห้านะครับแล้วก็เริ่มทำงานเลยทีนี้เมื่อวานเนี่ยพอไปถึงเอ๊ะทำไมจอมันเป็นสีฟ้านะครับก็ลองรีบูตแล้วมันก็ไม่สำเร็จนะครับ สืบไปสืบมาก็ฟังข่าวแล้วก็ดูอีเมลที่ส่งมาตอนดึกๆประมาณสักตี2นะครับบอกว่าตอนนี้ระบบมันล่มทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่แค่ที่โรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับเป็นที่ตัวแอนติไวรัสตัวหนึ่งซึ่งเขาอัปเดตแล้วมันก็เจ๊งนะครับอาก็ก็เลยลองดูว่าเอ๊ะมันมีวิธีแก้ยังไงนะก็ลองเซิร์ชอินเทอร์เน็ตดูในช่วงนั้นนะครับแต่ปรากฏว่าตอนเช้าเราก็ยุ่งนะเราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้นะก็เลยไปตรวจคนไข้ไปเลยนะครับโดยทั่วไปเราไปตรวจคนไข้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยก็เขาก็ยังไม่ค่อยตื่นกันแต่ว่าวันนั้นน่ะเนื่องจากว่าถ้าเราไปตรวจสายปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนไข้ที่พยาบาลที่ดูแลคนไข้กะกลางคืนเนี่ยเขาก็อาจจะส่งเวรแล้วกลับบ้านไปก่อนทำให้เราไม่รู้ว่าตกลงเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะเขียนข้อมูลอะไรลงไปในตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้เลยสักอันนะครับพอมันเขียนไม่ได้เลยเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็เลยต้องขึ้นไปถามเลยนะผมก็ขึ้นไปตั้งแต่ตี5กว่าไปถามพยาบาลที่อยู่กะดึกเลยว่าคนไข้แต่ละคนเป็นยังไงบ้างถามเสร็จปุ๊บก็เดินเข้าไปดูคนไข้เลยจบเรื่องนะได้ไม่ต้องมานั่งมาอีกรอบหนึ่งสรุปว่าเมื่อวานก็ดูคนไข้ตั้งแต่ตี5กว่าเลยนะก็แปลกดีที่เขาตื่นแล้วนะครับตื่นแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ตรวจได้หมดทุกอย่างนะครับพอกลับลงมาเสร็จปุ๊บอ่าก็ได้เรียนรู้ว่ามันมีตัวเหมือนกับตัวบูตตัวหนึ่งที่อยู่ข้างในเป็นไฟล์ System อันหนึ่งนะครับเอ่ออยู่ในโฟลเดอร์ของ CrowdStrike นะครับซึ่งผมก็ไปหาเจอแล้วก็ลบมันทิ้งไปเลยนะครับเข้าเซฟโหมดแล้วก็ไปกดเจอเซฟแล้วก็ลบทิ้งพอลบทิ้งมันก็โอเคแล้วนะ แต่มันเป็นกับบางเครื่องเท่านั้นบางเครื่องก็ไม่ต้องลบมันก็บูตขึ้นมาได้เหมือนปกตินะครับแต่บางเครื่องมันเป็นก็เลยไปแก้ไขนะครับพอหลังจากนั้นเราก็สบายนะเราก็เขาที่โรงพยาบาลผมใช้โปรแกรม Epic ในการบันทึกข้อมูลต่างๆนะครับแต่พอมันเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะครับเอ่อเขียนประวัติก็ไม่ได้ดู lab อะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ แต่คือโชคดีซึ่งผมสามารถที่จะเหมือนกับรู้ช่องทางหลังระบบอะแล้วเข้าไปตรงนั้นน่ะทำให้สามารถที่จะพิมพ์โน้ตคนไข้ของผมเข้าไปได้10กว่าเคสแต่พอหลังจากผมพิมพ์ไปได้ประมาณสัก15เคสหลังจากนั้นเหลืออีก5เคสเนี่ยมันปิดระบบก็พิมพ์อะไรเข้าไปไม่ได้เลยก็คือไอ้5คนนั้นเนี่ยไม่มีข้อมูลของเมื่อวานนะครับเราก็ไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเราก็เออก็ก็ปล่อยว่างไว้แล้วกันเพราะมันพิมพ์อะไรเข้าไปไม่ได้นะครับอืมนั่นแหละก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ อืมวันนี้ก็เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอ่าห้องเนี้ยก็เริ่มเก็บของแล้วนะครับขอบคุณคุณแสงเดือนนะครับที่สนับสนุนมานะครับเริ่มเก็บของเดี๋ยววันวันศุกร์หน้าก็อยู่เวรจนถึงวันพุธแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นก็คือเตรียมย้ายเมืองแล้วนะเตรียมย้ายเมืองเก็บของอะไรทุกอย่างนะครับ ดังนั้นพวกนี้เราก็เรียบร้อยนะแต่วันนี้อย่างเดิมนะครับคือถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์อะไรที่ดูน่าสนใจก็จะเอามาพูดนะครับแต่ถ้าอะไรที่มันยังไม่น่าสนใจก็ขึ้นอยู่กับคนไหนเป็นเมมเบอร์ก่อนนะครับแล้วก็ตอบคนนั้นก่อนนะครับอืม เป็นโควิดหลายครั้งผิดปกติหรือเปล่าไม่ผิดปกติครับมันเป็นเพราะว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยอาจจะ
ไม่ได้เก่งเท่ากับของคนอื่นเขาแต่มันทำให้เก่งไปกว่าเดิมไม่ได้นะบางคนมันก็จะมีปัญหาแบบนั้นนั่นแหละนะครับแต่วิธีในการดูแลรักษาก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกรณีทั่วไปที่เคยแนะนำไปแล้วถ้าจำไม่ได้ก็ไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับเพราะว่าเรื่องโควิดเนี่ยผมพูดไปทุกแง่ทุกมุมไม่มีแง่มุมไหนที่ยังไม่ได้พูดแล้วนะครบทุกอย่างแล้วดังนั้นมันเป็นหน้าที่ของพวกเราเองแล้วถ้าสงสัยอะไรก็กลับไปฟังคลิปเก่าๆได้แล้วก็ความรู้สมัยก่อนเมื่อ2-3ปีที่แล้ว กับตอนเนี้ยมันมีต่างกันแค่นิดเดียวคือเรื่องของยาบางตัวเท่านั้นเองแต่ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยดังนั้นเนี่ยสามารถฟังคลิปเก่าได้นะครับไม่มีอะไรที่ต้องมาอัปเดตใหม่ในตอนนี้นะครับ Staple ที่เย็บกระเพาะมันจะหลุดออกเองได้หรือเปล่าไม่หลุดออกเองครับมันจะอยู่ของมันอย่างนั้นนั่นแหละครับ เพิ่มน้ำหนักแบบง่ายที่สุดผมเคยทำคลิปไปแล้วไงครับดังนั้นมันเป็นหน้าที่ของคุณ Gildash ที่จะต้องไปหาเอาเองนะครับว่าผมพูดอะไรในนั้นนะครับมันไม่มีทางที่จะง่ายที่สุดถ้าจะเอาแบบง่ายที่สุดจริงๆเนี่ยคุณก็ไปนี่เลยครับไปที่ห้องเวตนะแล้วก็ถือดัมบ์เบลที่หนักที่สุดอะแค่นั้นแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักคุณก็จะเพิ่มขึ้นเร็วที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้ารองลงมามันก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วครับนั่นน่ะเร็วที่สุดของแท้ง่ายที่สุดด้วยนะครับ มีรอยดำที่คอเสี่ยงเบาหวานน้ำหนักเกินมีวิธีรักษาไหมลดน้ำหนักลงมาครับแล้วมันจะดีขึ้นเองนะถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำหนักเรายังไม่ลดเนี่ยมันก็จะเป็นเบาหวานได้นะครับแล้วทำยังไงให้ลดมันก็ต้องกินลดลงครับมันไม่มีวิธีอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะออกกำลังกายให้มันลดได้ไหมเดินวันละ1 ชั่วโมงได้ไหมก็บอกเลยครับว่าถ้ายังกินเท่าเดิมอะมันไม่มีทางลดเพราะว่าการที่เราเดินหรือเราวิ่งแค่1 ชั่วโมงเนี่ยพลังงานที่เราเผาผลาญเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไรแต่ไอ้ที่เรากินเข้าไปเนี่ยอื้อฮือสุดยอดมากนะบางคนกินแหลกเลย บางคนกินนิดเดียวแต่ก็อ้วนก็ต้องไปดูว่าไอ้ที่กินเข้าไปอะไรนะครับเพราะว่าบางทีเรากินขนมเนี่ยขนมเนี่ยมันกินแล้วมันก็ไม่อิ่มนะแล้วมันก็น้อยแต่แคลอรีมันมหาศาลมากเลยนะครับอย่างถ้าเรามาที่อเมริกาอย่างเงี้ยแล้วเราไปกินพวกแฮมเบอร์เกอร์บางที่เนี่ยอย่างถ้าเราไปกินร้านดังๆที่เมืองที่ตอนนี้ไปเมืองไทยแล้ว Cheesecake Factory นะครับแฮมเบอร์เกอร์ของเขาธรรมดาๆเนี่ยอันเท่าเนี้ย1,600แคลอรี อืม1,600แคลอรีนะแล้วคุณต้องวิ่งเท่าไรกว่าคุณจะหมด1,600แคลอรีได้คุณวิ่งทั้งวันเลยครับ1,600แคลอรีนี่ต้องระดับวิ่งมาราธอนแล้วกว่ามันจะเผาผลาญหมดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคนไหนที่แบบกินแล้วมันไม่อิ่มเนี่ยไอ้1,600แคลอรีที่มากับไอ้แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนะครับมันแค่มื้อเดียวนะแล้วคุณกินกี่มื้ออะถ้าคุณกินทุกมื้อแล้วกินแบบนี้เหมือนกันวันหนึ่งคุณก็ได้โน่นละ5,000แคลอรีบางที10,000แคลอรีด้วยซ้ำไป แล้วคุณกะว่าจะไปวิ่ง10,000แคลอรีมันเป็นไปไม่ได้นะที่จะทำได้อย่างนั้นดังนั้นเนี่ยต้องควบคุมอาหารที่เรากินเข้าไปก่อนนั่นแหละนะครับอ้อแล้วกรุณาอย่าส่งคำถามมาซ้ำนะครับส่งครั้งเดียวนะครับถ้าส่งซ้ำหลายรอบเราก็จะลบทิ้งนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่าถ้ามันน่าสนใจผมจะดึงมาอ่านเองนะครับเทียบข้าว1ทัพพีเท่ากับน้ำตาล28กรัมเลยไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าข้าวเนี่ยกับน้ำตาลมันไม่ใช่ของอย่างเดียวกันอยู่แล้วข้าวมันมีตัวไฟเบอร์อยู่ในนั้นทำให้มันสามารถดูดซึมคาร์โบไฮเดรตได้ช้านะครับน้ำตาลเนี่ยมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเข้าไปปุ๊บดูดซึมได้ทันทีเลยนะครับดังนั้นแค่ความแตกต่างมันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับอืมถ้าเราจะลดเนี่ยเราลดน้ำตาลข้าวกินได้ตามปกตินะผมเคยเห็นมี drama อยู่ช่วงหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยกินข้าวเนี่ยมันโอ้โฮมันฆ่าคุณมากเลยมันกินข้าวแล้วแย่กินข้าวแล้วตายเหมือนกับข้าวมันเป็นผู้ร้ายเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ขนาดนั้นนะครับกินได้ตามปกตินะข้าวเนี่ยนะครับแต่ก็แน่นอนว่าเราไม่ควรจะกินอะไรที่มันเยอะจนเกินไปเรากินให้มันพอประมาณเท่านั้นแหละนะครับส่วนน้ำตาลนี่ถ้าเราลดได้ก็ลดเสียนะครับเพราะว่ามันมักจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาได้นะครับ พี่ทริปบอกว่าทำไมคนเป็นเบาหวานเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตด้วยนะครับคือด้วยตัวน้ำตาลเองเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบตามหลอดเลือดต่างๆได้อยู่แล้วน้ำตาลพวกเนี้ยมันจะไปจับกับโปรตีนต่างๆทำให้โปรตีนบริเวณนั้นมันสูญเสียสภาพไปนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีความสำคัญในแง่ของตัวกรองที่ไตซึ่งถ้ามันอักเสบแล้วมันเสียไปนะครับก็เป็นโรคไตนะฮะอันนั้นคือเหตุผลอันที่1 เหตุผลอันที่2เนี่ยเบาหวานเนี่ยมันมักจะไม่มาเดี่ยวๆหรอกครับมันมักจะมากับโรคอื่นที่เกิดจากความเสี่ยงในการดำเนินชีวิตเช่นความดันโลหิตสูงโรคอ้วนต่างๆนะครับ
การที่เรามีความดันโลหิตสูงร่วมกับเบาหวานมันก็ยิ่งทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยมันมีปัญหานะครับจากการที่มันโดนแรงดันอยู่ข้างในเยอะๆนะครับทำให้เส้นเลือดพวกนี้มันเสียไปไตก็จะยิ่งมีปัญหาเข้ามาใหญ่ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตได้นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เบาหวานที่เสี่ยงต่อเป็นโรคไตนะเบาหวานมันจะทำให้คุณเสี่ยงเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมซึ่งถ้าเสื่อมแล้วเสื่อมเลยนะฮะเสียแล้วเสียเลยบอดแล้วบอดเลย ไม่มีการไปรักษาแล้วมันย้อนกลับมาได้ดังนั้นคุณจะต้องแก้ไขตั้งแต่ก่อนที่มันจะมีปัญหานะครับถ้าเป็นเบาหวานก็ต้องตรวจตาทุกปีนะครับอย่างน้อยก็ทุกปีเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราตรวจไปเจออะไรผิดปกติตั้งแต่แรกมันยังพอแก้ทันได้แต่ถ้าเรารอไว้นานแล้วเนี่ยมันก็แก้ไม่ได้แล้วครับนะบอดก็บอดเลยนะฮะเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะครับ เส้นประสาทที่อักเสบจากการที่เบาหวานคุมไม่ได้เท้าก็อาจจะมีอาการเจ็บบางคนก็มีอาการชาที่สำคัญคือพอมันชาแล้วเราอาจจะไปเตะโดนอะไรแล้วเรามีแผลที่เท้าโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับพอเป็นแผลที่เท้าไม่รู้ตัวเพราะว่ามันชาไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดการติดเชื้อการที่เบาหวานเนี่ยมันทำให้เส้นเลือดเสียเนี่ยมันก็เลยทำให้แผลที่เราติดเชื้อเนี่ยมีเลือดไปเลี้ยงได้น้อยลงนะครับมันก็ทำให้การติดเชื้อลุกลามมาจนถึงขั้นต้องตัดขานะฮะ บางทีก็ต้องตัดขาเพื่อรักษาชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าคุณแบบไม่ยอมตัดขาก็อาจจะต้องสูญเสียชีวิตไปไม่มีขาให้ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วเพราะตอนนี้ก็คือไม่อยู่บนโลกนี้แล้วนะครับนั่นแหละปัจจุบันมีการปลูกถ่ายม้ามไหมไม่มีการปลูกถ่ายม้ามนะครับม้ามเป็นอวัยวะที่จริงๆไม่ได้จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าตัดออกไปแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมีการให้วัคซีนหรือบางทีเราก็จะต้องมีการกินยาเพื่อป้องกันเชื้อโรคบางอย่างนะครับ พวกปอดอักเสบเนี่ยปอดอักเสบจากเชื้อ Pneumococcus เนี่ยต้องฉีดวัคซีนเลยถ้าเราตัดม้ามนะเพราะว่ามันเป็นแล้วจะเป็นรุนแรงได้นะครับม้ามเนี่ยมันมีหน้าที่ในการผลิตเม็ดเลือดแดงบ้างแล้วก็มีหน้าที่ในการผลิตเม็ดเลือดขาวพูดง่ายคือม้ามเนี่ยคล้ายๆกับต่อมน้ำเหลืองอันที่มันใหญ่ๆนั่นแหละต่อมน้ำเหลืองเป็นที่เก็บของเซลล์ภูมิคุ้มกันแล้วก็มันมีหน้าที่เอาไว้ทำลายพวกเม็ดเลือดแดงที่มันแก่แล้วถ้าแก่แล้วมันก็ต้องไปทำลายที่ม้ามอ่าเม็ดเลือดขาวก็เช่นเดียวกันนะครับมีความเกี่ยวข้องกับตรงม้าม เวลาที่ร่างกายเรามันมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายโดยเฉพาะไอ้ตัวอ่าเชื้อโรคพวกเนี้ยนะครับเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะสร้างแอนติบอดีไปจับแต่มันไปที่ม้ามเพื่อให้เซลล์ในม้ามเนี่ยจับกินแล้วก็ย่อยทิ้งเสียถ้าไม่มีม้ามปุ๊บมันก็ไม่โดนจับกินไม่โดนย่อยทิ้งโอกาสที่เราจะเป็นไอ้เชื้อพวกเนี้ยก็จะสูงขึ้นนะครับเชื้อที่ต้องฉีดวัคซีนแน่ๆเลยในคนที่ตัดม้ามเนี่ยข้อแรกก็เป็น Pneumococcus นะครับอ่าที่ประเทศไทยก็จะมี Pneumovax กับ Prevnar นะครับต้องฉีดทั้งคู่นะฉีด Prevnar ก่อนแล้วเว้น2เดือนแล้วค่อยไปฉีด Pneumovax นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเชื้อที่เรียกว่า Haemophilus influenzae นะครับตัวนี้ก็จะสามารถที่จะติดเข้าไปได้นะครับเราก็อาจจะต้องได้วัคซีนเหมือนกันแล้วก็ไข้สมองอักเสบนะครับไข้การหลังแอนนะฮะเรียกว่า Neisseria meningitis ตัวนี้ก็มีวัคซีนเหมือนกันนะครับเราก็ต้องไปฉีดซะนะ แต่ในขณะที่ยังไม่ได้วัคซีนเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นเชื้อโรคพวกเนี้ยนะครับหรือว่าเราใช้วัคซีนเราฉีดเข้าไปปุ๊บมันไม่ได้ผลทันทีมันต้องรอโน่นประมาณ2อาทิตย์ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าคนไหนที่มีความเสี่ยงมากๆเราอาจจะต้องให้กินยาพวก Penicillin ดักมันไว้เพื่อไม่ให้เราป่วยเยอะนะครับอ้อคนไหนที่ชอบถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะหายคำนี้เนี่ยไม่มีใครตอบได้หรอกครับนะต้องแล้วแต่โรคแล้วก็ต้องแล้วแต่คุณหมอที่เขาตรวจเราด้วยนะครับ ดื่มน้ำชอบแน่นหน้าอกเหมือนน้ำติดคอเกิดจากอะไรดื่มเร็วเกินไปครับส่วนใหญ่พวกเนี้ยนะถ้าดื่มต้องดื่มช้าๆถ้าดื่มอึกใหญ่ก็จะมีอาการแบบนั้นได้ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับแต่ถ้าดื่มเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันเพิ่งมาเจ็บเอาทีหลังไอ้พวกนี้คือกรดไหลย้อนนะแพ้ยาฉีดไฮโดรซีนไม่ควรทานยาตัวไหนบ้างก็มีตัวนั้นตัวเดียวแหละครับนะโดยทั่วไปตัวนี้มันไม่ควรจะแพ้นะแต่ต้องรู้ก่อนว่าแพ้คืออาการอะไรนะครับแพ้เนี่ยคือมีอาการถ้าเราฉีดเข้าไปแล้วแพ้นี่คือความดันตกเลยนะความดันตกอาจจะมีหน้าบวมปากบวมอันเนี้ยพวกเนี้ยจะต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะครับแต่ถ้าแพ้คืออาการอย่างอื่นแล้วก็อันเนี้ยไม่น่าจะใช่แพ้มันอาจจะเป็นผลข้างเคียงของยาธรรมดาจริงช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายจริงหรือเปล่าไม่น่าจะจริงนะครับ
Minoxidil ควรกินรักษาผมร่วงกินกี่มิลลิกรัม1มิลลิกรัมนะครับแล้วจริงๆพวกนี้ถ้าเราจะกินน่ะมันควรจะต้องไปถามหมอเนาะไม่ใช่แบบเฮ้ยเราไปเอามากินเองอะไรเงี้ยถ้าจะเอามากินเองคุณก็ต้องรู้ว่าต้องกินกี่มิลลิกรัมผลข้างเคียงคืออะไรกินไปได้นานเท่าไรแล้วกินแล้วต้องตรวจอะไรบ้างต้องระวังตรงไหนบ้างนะครับอืม นั้นก็ต้องระวังให้ดีนะครับดังนั้นผมจะบอกคุณแค่คร่าวๆนะครับคือ1มิลลิกรัมถึงบางทีก็5มิลลิกรัมแต่มันมีผลข้างเคียงนะครับดังนั้นถ้ามันมีผลข้างเคียงคุณก็ต้องไปศึกษาเองว่าอะไรคือผลข้างเคียงเพราะโดยทั่วไป Minoxidil ไม่ใช่ยาที่ควรจะเอามากินด้วยตัวเองมันอันตรายนะครับถ้าจะเอามาใช้ด้วยตัวเองคือมีแบบทาเท่านั้นที่ผมคิดว่ามันไม่ได้อันตรายใครจะใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าแบบกินแล้วก็คุณต้องศึกษาเอาเองเพราะว่าผมจงใจจะไม่บอกคุณนี่แหละเพื่อให้คุณต้องไปหาเอาเองว่าทำไมมันถึงอันตรายได้นะครับทำไมยาลดความดันทำให้เกิดการไอเรื้อรังได้มันจะมียาลดความดันอยู่แค่ตัว2ตัวเท่านั้นแหละครับที่ทำให้เกิดการไอเรื้อรังได้ตัวแรกก็คือกลุ่มที่เรียกว่าACE inhibitor นะครับหรือ angiotensin converting enzyme inhibitor เช่น enalapril lisinopril นะครับมันจะลงท้ายด้วยคำว่า pril เสมอในยาพวกเนี้ยนะครับเขาเชื่อว่าในบางคนเนี่ยการที่เรากินยาตัวนี้มันจะไปยับยั้งเอนไซม์แล้วทำให้เรามีการสร้างสารตัวหนึ่งชื่อว่า bradykinin เพิ่มขึ้นไอสารตัวนี้นี่แหละที่มันจะทำให้เราไอดังนั้นถ้าเกิดคนกินยาลดความดันกลุ่มนี้แล้วไอเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นได้นะครับอาจจะใช้ไปเป็นตัวเพื่อนของมันก็คือกลุ่ม ARB angiotensin receptor blocker นะครับกลุ่มนี้จะลงท้ายด้วยคำว่า sartan เช่น valsartan candesartan นะครับพวกนี้เป็นต้นนะฮะก็ไอลดลงได้แต่บางคนก็ยังไอถ้ายังไออยู่ในกลุ่มนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไปเลยที่ไม่ใช่กลุ่มทั้ง2กลุ่มนี้นะครับ2ตัวนี้เป็นหลักนะฮะแล้วนานๆทีเราก็จะเจอในกลุ่ม calcium channel blocker ในบางคนซึ่งแบบเจอยากมากเลยนะแต่ก็เจอเหมือนกันคือบางคนกินแล้วไอได้เหมือนกัน calcium channel blocker ก็ยกตัวอย่างเช่น amlodipine ใน Nifedipine พวกเนี้ยโอกาสไอมีแต่ว่าน้อยมากๆนะครับ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นนะครับเมื่อวานก็จำเป็นจะต้องออกตั๋วเครื่องบินด้วยลายมือใช่นะครับร้านม่าฉายนิวยอร์กคนไปดูเต็มรายได้1,200ล้านผมก็ว่าอย่างงั้นเหมือนกันนะครับแต่จริงๆปกติมันก็เป็นอย่างงี้แหละนะครับคือรายได้หนังพวกเนี้ยนะครับถ้ามันดีขนาดนี้มันก็สมควรที่จะต้องได้นี่แหละนะครับอืมไมเกรนเมื่อไหร่จะหายขาดคำนี้ไม่สามารถมีใครตอบได้เลยครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าปวดหัวไมเกรนแล้วเป็นเยอะก็ต้องไปรักษานะครับตรงไปตรงมาที่สุดเลยแต่ถ้าอยากทราบแนวทางในการรักษาผมเคยทำคลิปเรื่องไมเกรนไปแล้วก็ลองไปฟังคลิปนั้นดูมันจะมียาที่กินเมื่อปวดแล้วกินเมื่อไม่ปวดนะไม่ปวดก็ต้องกินถ้าเราเป็นบ่อยเราก็ต้องกินควบคุมอาการไว้นะครับอืมดังนั้นเนี่ยพวกนี้เราก็ต้องลองมาดูว่าเรากังวลกับมันมากแค่ไหนถ้ากังวลมากอันนี้ต้องไปรักษาแล้วแต่ถ้าไม่กังวลก็ปล่อยไว้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่ทำให้เรากำเริบบ่อยเราก็จะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เรากำเริบนะครับสวัสดีทาง TikTok บ้างขอบคุณนะครับสวัสดีด้วยเช่นกันนะครับอืมกาเฟอีนทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้นเพราะไปลดการทำงานของ ADH จริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับต้องลองไปค้นข้อมูลดูนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้บ่อยขึ้นจริงๆนะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้ว หมอบอกห้ามออกกำลังกายไม่เข้าใจถ้าไม่เข้าใจเนี่ยถามหมอเลยนะครับมันเป็นหน้าที่ของเราเลยนะที่ถ้าเราไม่เข้าใจเวลาไปหาหมอเนี่ยต้องถามหมอนะครับไม่ใช่รอให้หมอเขาพูดถ้าคุณโชคดีเจอหมอที่เขามีเวลาให้คุณแล้วเขาก็อ่าสามารถตอบคุณได้เขาอาจจะเข้าใจว่าคุณไม่เข้าใจตรงนี้ดังนั้นเราจะอธิบายให้คุณเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเจอหมอที่เขายุ่งอยู่อย่างเงี้ยหรือแบบคิดว่าก็เข้าใจแล้วนี่ไม่เห็นถามอะไรเราเลยเขาก็จะปล่อยคุณกลับบ้าน แต่มันเป็นร่างกายคุณนะครับไม่ใช่ร่างกายหมอเขาดังนั้นเนี่ยถ้าคุณกังวลถามไปเลยนะครับมีหน้าที่ถามถ้าถามแล้วกลัวดุก็ต้องถามอยู่ดีเพราะว่าร่างกายคุณน่ะ
นะครับคุณจะถามใครได้อีกนอกจากคนที่เขามีข้อมูลเยอะที่สุดในตอนนั้นซึ่งก็คือคนที่เขาตรวจนั่นแหละถูกไหมฮะอืม ผล HDL 108สูงมากถามว่าไม่เป็นผลดีกับร่างกาย108นี่ยังถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่ถ้าสูงมากๆมันก็ไม่ดีต่อร่างกายแต่มันทำอะไรไม่ได้ครับไม่มีวิธีรักษาไม่มีวิธีป้องกันไม่มีวิธีทำอะไรทั้งสิ้นสรุปง่ายๆคือถ้ามันสูงเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับรู้แค่ว่ามันสูงแค่นั้นเองเวลาที่เราเครียดเนี่ยแล้วเราเจอปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ยคิดอยู่แค่2อย่างอย่างแรกเราแก้ได้เปล่าถ้าแก้ได้ก็รีบแก้เลยสิจะได้ไปเครียดกับมันทำไมก็แก้ให้มันเสร็จแล้วจะได้ไม่ต้องเครียดอันที่2มันแก้ไม่ได้ถ้ามันแก้ไม่ได้เครียดไปมันก็แก้ไม่ได้อยู่ดีไม่เครียดมันก็แก้ไม่ได้อยู่ดีคือเครียดมีปัญหาไม่เครียดไม่มีปัญหาในเมื่อมันแก้ไม่ได้อยู่แล้วเครียดกับมันทำไมถูกเปล่าบางทีเราก็คิดอะไรให้มันง่ายๆหน่อยไม่ต้องไปนั่งหาอะไรนะครับ ทันตุปกรณ์ช่วยในการอยู่ในขนาดดับได้แค่ไหนได้ปานกลางราคาแพงมากหรือเปล่าต้องไปถามหมอที่เขาทำครับผมก็ไม่ทราบราคานะครับปัสสาวะมีเส้นสีขาวไม่ทราบเหมือนกันว่าเส้นสีขาวคุณคืออะไรนะครับมันอาจจะเป็นพยาธิในทางเดินปัสสาวะก็ได้นะหรือเป็นโปรตีนอะไรสักอย่างก็ได้คุณต้องไปตรวจนะครับผมยังไม่เคยเจอเลยครับที่คนที่มีปัสสาวะมีเส้นสีขาวออกมานั้นต้องไปตรวจดูก่อนว่าคืออะไรนะครับ ยา IVIG คืออะไร มันเป็นแอนติบอดีสำเร็จรูปที่ฉีดเข้าไปในร่างกายครับ ต้องไปถามก่อนว่าฉีดไปทำไม เป็นโรคอะไรนะครับ เด็กโลกคือ7ขวบถูกลงโทษวิ่งเพราะแต่งชุดลูกเสือไม่ครบตายขณะวิ่งเอ่ก็คงจะลำบากครูแล้วล่ะครับแบบนี้นะครับคลินิกรับฉีดเทสโทสเตอโรนเยอะมากไปฉีดเพิ่มกล้ามดีไหมครับ ก็ถ้าคุณถามผมนะคุณถามผิดคนแล้วแหละเพราะว่าผมเนี่ยจะไม่แนะนำให้คุณใช้อะไรที่ใช้ในการเพิ่มกล้ามสักคนเดียวเลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะถามคนที่เขาถ้าคำตอบของคุณที่คุณอยากจะได้ฟังคือใช่ครับไปฉีดเลยมันปลอดภัยอย่างงั้นคุณต้องไปถามพวกเทรนเนอร์ที่เขาขายไอ้ยาพวกเนี้ยแหละอย่างงั้นน่ะคุณจะได้คำตอบว่าไปฉีดเลยไม่อันตรายหรอกแต่ถ้าคุณถามผมจะแนะนำว่าไม่ฉีดครับนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเหมือนกันแล้วมันมีปัญหายังไงผมเคยทำไว้ในคลิปเรื่องของสเตียรอยด์ในการเพิ่มกล้ามต้องไปฟังในนั้นดูนะครับ คำว่าไทรอยด์ทำงานหนักอันนี้ไม่เคยฟังไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะครับดังนั้นต้องไปถามคนที่เขาบอกเราว่าไทรอยด์ทำงานหนักมันคืออะไรนะครับไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะมีแต่ไทรอยด์ทำงานเกินไปหรือไม่ก็ขาดไปแค่นั้นเองนะครับขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับตรวจเจอตับสร้างภูมิแล้วทำลายภูมิตัวเองคำนี้ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับต้องเอาคำวินิจฉัยทางการแพทย์ที่เป็นภาษาทางการแพทย์มาให้ผมฟังดูแล้วผมถึงจะตอบคุณได้นะ เพราะบางทีเวลาที่เขาอธิบายให้คนไข้ฟังเนี่ยผมยังงงเองเลยว่าตกลงมันหมายความว่าโรคอะไรกันแน่เนี่ยเราก็ตอบไม่ได้อยู่ดีนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมเล่าแล้วมันไม่ใช่โรคที่คุณเป็นอยู่มันอาจจะอ้าวไปผิดทางแล้วก็ได้เพราะถ้าผมฟังมาอย่างงี้ผมว่ามันใช่แบบautoimmune hepatitis หรือเปล่านะถ้าเป็นแบบนั้นก็คือเรามีภูมิต้านทานที่ไปทำลายตับนะครับทำให้เกิดตับอักเสบได้วิธีการรักษาก็คือต้องไปยับยั้งไอ้พวกภูมิที่ผิดปกติแบบนี้แล้วก็ต้องไปตรวจดูซิว่ามันมีโรคอื่นแทรกที่นอกเหนือจากโรคตับหรือเปล่านะครับ โพยนาซีเบนไม่รู้จักคำว่าโพยนาซีเบนนะครับดังนั้นก็ต้องไปหาเหตุผลมาแต่ว่ายานอนหลับทุกชนิดมีอันตรายหมดครับบอกเลยไม่มียานอนหลับอะไรที่มันไม่อันตรายนะครับมีอันตรายทั้งหมดนะครับแล้วอาการแรกที่คุณจะรู้ว่าคุณติดยานอนหลับก็คือคุณไม่กินแล้วคุณนอนไม่หลับนี่คืออาการแรกเลยที่คุณติดนะครับมันก็เหมือนคนที่บอกว่า เฮ้ยเรากินเหล้าแล้วอยากจะหยุดเหล้าแล้วพอหยุดเสร็จปุ๊บอื้อฮือมันลงแดงมันไม่ได้มันหงุดหงิดมันอารมณ์เสียมันอะไรต่างๆตามมานะครับแต่จะหยุดได้ยังไงผมเคยสอนไปแล้วนะครับต้องไปฟังในคลิปพวกนั้นแล้วก็ในไลฟ์ก็เคยทำไปแล้วลินสีดวงไม่สามารถเป็นมะเร็งได้ครับ
ไกโนแก้ยังไงถ้าคุณไม่ได้ใช้ยาอะไรอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นไกโนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมียาที่ไปสามารถต้านพวกนี้ได้อันนั้นต้องไปปรึกษาคุณหมอนะครับยาต้านการสร้างเอสโตรเจนนะครับเป็นพวกยากลุ่ม aromatase inhibitor ซึ่งอย่าไปรีอ่านหามากินเองผมรู้ว่ามันมีพวกที่เป็นกูรูเล่นกล้ามทั้งหลายแหละเขาขายไอยาพวกนี้แต่ยากลุ่ม aromatase inhibitor มันมีผลข้างเคียงดังนั้นถ้าคุณไม่รู้ผลข้างเคียงมันทุกอย่างนะครับก็อย่ากกินนะยาทุกตัวถ้ามันอันตรายแล้วเราไม่สามารถไปหาตามร้านขายยาได้ตามปกติแล้วเนี่ยผมจะถือว่ามันอันตรายเสมอแล้วถ้าอันตรายเสมอแล้วคุณอยากจะไปหามากินให้ได้แล้วมีคนขายนะครับข้อแรกที่คุณต้องรู้ก็คือคุณต้องกินขนาดเท่าไหร่กินนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลแล้วอันตรายของมันมีอะไรบ้างที่คุณต้องระวังถ้าคุณไม่รู้เรื่องพวกนี้นะรู้แค่ว่าประโยชน์มันมีแต่ไม่รู้จักโทษอะไรสักอย่างเนี่ยแปลว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะลงไปใช้ยาเหล่านั้นก็เหมือนกับการลงทุนมีความเสี่ยงถูกไหมครับถ้าคุณลงทุนแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยคุณจะได้อย่างเดียวโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะเสี่ยงอะไรเนี่ยอย่างนั้นนะก็น่าจะหมดตัวมาหลายคนแล้วนะครับอืมสเตตินกับธาตุเหล็กตัวไหนทำให้เจริญอาหารไม่มีตัวไหนทำให้เจริญอาหารนะครับคนไข้ไอซียูมาแวะดูวันละรอบเดียวเหรอครับใช่ครับรอบเดียวแต่จะมีคนที่เขาอยู่ตรงนั้นดูวันละ2รอบแล้วก็จริงๆดูทั้งวันเลยอะนะครับตื่นมาเหนื่อยมากตื่นกลางดึกไป10รอบแล้วกรนหนักอย่างงี้ก็ต้องไปรักษาได้แล้วนะครับ อยากใช้ CPAP เบิกประกันสังคมถ้าอยากใช้ก็ตรวจให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ส่งตัวรักษานะครับประกันสังคมเนี่ยรู้สึกจะเบิกได้แต่ไม่เต็มนะครับมันจะมีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายเองนะครับอืม แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Sleep Test เนี่ยมันจ่ายยังไงนะครับคุยกับหมอยังไงถ้าคุยกับหมอยังไงก็พูดไปตรงๆเลยครับสงสัยว่าเป็นโรคหยุดหายใจในขณะหลับอยากจะทำ Sleep Test กรุณาส่งตัวไปตรวจหน่อยนะครับแล้วที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของหมอแล้วล่ะครับว่าเขามีคอนแท็กต์กับโรงพยาบาลไหนที่ส่งไปตรวจได้บ้างที่สามารถตรวจได้ก็จะส่งไปตามโรงพยาบาลพวกนั้นนะครับแต่ถ้าเขาไม่มีคอนแท็กต์อะไรเลยนะครับ ก็ต้องหาโรงพยาบาลที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยทุกที่อะมีหมดนะครับพระมงกุฎรามาศิริราชจุฬาเนี่ยมีหมดเลยนะครับท้องเสียเกือบ2เดือนหมอตรวจจับตับโต7เซนอันเนี้ยต้องรักษากับหมอแล้วก็ถามหมอเขาเลยว่าเป็นอะไรนะครับพี่น้ำเพชรบอกว่าค่าไทรอยด์ TSH 0.26เป็นไทรอยด์อะไรไม่สามารถตอบได้ครับต้องดูค่า Free T4 กับ Free T3 ถึงจะบอกได้ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราตรวจอะไรออกมาเนี่ยถามหมอเลยครับ อันเนี้ยผมยังประหลาดใจอยู่ทำไมเราเป็นอะไรเราถึงไม่ยอมถามหมอที่เขาตรวจเรามาเพราะว่าถ้าเราถามคนอื่นนะมันไม่ยุติธรรมมากๆเลยคือถามผมเนี่ยผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยแล้วผมจะต้องเดาให้ถูกอะไรเงี้ยถ้าเกิดผมเดาแล้วผมพูดผิดไปแล้วคุณเชื่อไปอย่างงั้นฝังหัวเลยเนี่ยอาจจะรักษาผิดทางก็ได้นะใช่ไหมครับดังนั้นถ้าคุณตรวจกับใครเนี่ยเขานั่นแหละเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะที่สุด แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่ตรวจร่างกายด้วยตัวเองเช่นเห็นมีแพ็กเกจขอไปตรวจแล้วเจออะไรมาเยอะแยะไปหมดแล้วเห็นมันมีตัวแดงๆเยอะๆอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะคุณไปหาหมอที่เขาตรวจที่นั่นเลยนะครับเพราะว่ามันต้องมีหมอคนที่เขาดูไอ้เรื่องเช็กอัปพวกนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับกำลังเข้าเรียนแพทย์ปี1อยากไปอยู่จุดเดียวกับผมควรเตรียมอะไรเพิ่มดีเด็กรุ่นเนี้ยเรียนยากขึ้นมากเลยนะครับถ้าอยากมาอยู่จุดเดียวกับผมเนี่ยคุณต้องเตรียมทำกิจกรรมนอกหลักสูตรค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็จะต้องมีการไป elective ตามที่ต่างๆทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศไปทำ lab นะครับที่ปกติคนไทยไม่ต้องทำแต่ตอนนี้ต้องทำแล้วนะครับไป elective ตามที่ต่างๆต้องมีความกระตือรือร้นต้องเขียนงานวิจัยต้องริเริ่มด้วยตัวเองอะอย่าไปให้คนอื่นเขาเป็นคนเอาของมาป้อนให้เราอะนะครับสมัยก่อนมันแค่เรียนเก่งอย่างเดียวนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมบ้างมันก็มาได้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเนี้ยไม่ได้แล้ว ต้องสร้างพอร์ตโฟลิโอตัวเองให้มันหรูหรามากๆคือเตรียมตัวพวกนี้ตั้งแต่แรกแล้วผมจะบอกว่ามันจะยากเพราะว่ามันต้องอ่ามันต้องเรียนไปด้วยแล้วเรียนมันก็เรียนหนักแล้วยังต้องมาทำอะไรพวกนี้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะไม่ได้พักนะเช่นถ้ามีปิดเทอมตอนปี1ขึ้นปี2คุณเตรียมเลยว่าปิดเทอมเนี่ย
เอาเวลาเนี้ยไปสร้างพอร์ตโฟลิโอของตัวเองได้ยังไงคือไปขอดูงานกับอาจารย์คนไหนได้บ้างไปต่างประเทศไป elective ที่ไหนได้บ้างนะครับเตรียมไว้เลยนะครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยหยุดปีหนึ่งเราไปเที่ยวที่ไหนดีเราไปมาลดีฟดีไหมเราจะไปญี่ปุ่นเราจะไปฮ่องกงเราจะไปอเมริกาเที่ยวดีไหมคือคำว่าเที่ยวเนี่ยตัดออกไปจากหัวได้เลยนะครับไปหาที่ elective ก่อนเลยนะครับแล้วระหว่าง elective แบบค่อยเที่ยวเก็บเล็กๆน้อยๆไปนะอันนี้เป็นคำแนะนำที่ตรงที่สุดนะฮะถ้าใครหวังจะมาขนาดผมนะฮะ ขอบคุณมอคค่าจากคุณจิมเลยนะครับที่สนับสนุนมาเดี๋ยวลองไปหาดูแต่วันนี้เรามีนี่มีชานะครับชาร้อน Sleep Test เบิกประกันสังคมได้70%นั่นแหละครับ Sleep Test เนี่ยมันรู้สึกราคา 9,000 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่มันก็เปลี่ยนไปได้ T4 ได้1.67คือจริงๆเราต้องดูว่ามันสูงแค่ไหน1.67นี่ไม่ได้ถือแบบสูงอะไรมากมายขนาดนั้นอาจจะต้องรอดูอาการไปก่อนนะครับถ้าเขายังไม่แจ้งอะไรเนี่ยให้กลับไปหาเขานะครับเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งเองนะฮะอืม T3 เกิน20ก็ถือว่าเริ่มสูงแล้วก็อาจจะต้องระวังว่าจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะฮะพวกนี้แต่ค่า TSH มันไม่ได้ต่ำมากจนกระทั่งน่ากลัวเพราะบางคน TSH ต่ำมา0.0อะไรสักอย่างเลยนะฮะนั่นคือต้องรักษาเลยนะครับแต่ถ้าเขายังไม่พูดอะไรเอาผลกลับไปหาเขาเลยครับไปหาวันนี้เลยก็ได้นะวันนี้ไม่ได้คงปิดไปแล้วพรุ่งนี้เลยครับนะเอาไปหาเขาเลยนะครับ กินเปรี้ยวมากๆทุกวันร่างกายเป็นอันตรายไหมบางคนมันก็กัดกระเพาะนะครับมันจะมีปัญหาได้นะครับฉีดวัคซีนทำให้อ่อนแอลงได้หรือเปล่านะครับฉีดวัคซีนทำให้แข็งแรงขึ้นครับความที่มีคนบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วอ่อนแอลงเนี่ยเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับผิดแบบผิดมากมายมหาศาลเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรียนหมอมาจริงๆเนี่ยก็จะเข้าใจได้เองว่าฉีดวัคซีนมันทำให้แข็งแรงขึ้นได้ไงแต่มันจะมีหมอบางคนที่เขาไม่ค่อยฉลาดหรือว่า คิดแล้วอาจจะเป็นตรรกะวิบัติไปหน่อยนะครับเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยถ้าฉีดวัคซีนแล้วมันอ่อนแอลงด้วยกลไกอย่างนั้นอย่างงี้คือพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเสียดายที่เรียนแพทย์นะครับคือความรู้พื้นฐานของมนุษย์เนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับนะผมไม่ได้สนใจว่าคนที่พูดแบบนั้นเนี่ยจะเป็นหมอใหญ่ระดับไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับศาสตราจารย์ระดับคนที่ได้รางวัลโน่นรางวัลนี้อะไรแต่ถ้าเขาพูดออกมาเป็นแบบนั้นเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่า น่าจะต้องกลับไปเรียนหมอใหม่ได้แล้วตั้งแต่แรกนะครับอันนี้คือเป็นคนที่อาจจะสมองคงจะไปแล้วนะครับปวดกระดูกที่ท่อนแขนไม่ขาดแคลเซียมวิตามินดีได้28มีส่วนไหมไม่น่าจะใช่ครับต้องไปหาเหตุผลอื่นครับ อาหารเสริมให้หลับยาวอาหารเสริมให้หลับยาวเนี่ยผมว่าคุณต้องไปแก้ที่อื่นก่อนนะครับถ้าเราจะหาทางลัดเนี่ยมันไม่มีทางหลับได้ยาวขนาดนั้นหรอกนะบางคนกินแมกนีเซียมก็อาจจะช่วยทำให้เราหลับยาวได้มากขึ้นซึ่งแมกนีเซียมผมเคยพูดรายละเอียดไปในคลิปแล้วดังนั้นต้องไปฟังเอาเองนะครับถ้าอยากรู้ว่าต้องกินยังไงเท่าไรกินแมกนีเซียมอะไรมีผลปัญหายังไงบ้างอันนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องไปฟังคลิปนั้นแล้วนะครับอืม แต่แมกนีเซียมอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าคุณกินแล้วคุณจะนอนหลับได้ยาว มันมีปัจจัยอื่นๆอีกที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับ ดังนั้นปัจจัยพวกนั้นคืออะไร เป็นหน้าที่ของเราเองเหมือนกันที่ต้องไปฟังคลิปเรื่องการนอนไม่หลับ เพราะว่าในนั้นผมบอกไว้หมดแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง แก้ไขตรงไหนบ้างนะครับฟังแล้วก็ทำความเข้าใจให้มันครบแล้วเอาไปทำทั้งหมดไม่ใช่ว่าเอาอันนี้อย่างเดียวนะครับบางคนจะหาทางลัดว่าเอ๊ะเรากินอะไรทำให้หลับยาวแต่ว่าลืมที่เหลือหมดเลยอ้าวใช่ไหมครับมันก็มีปัญหาได้ asymptomatic severe hyponatremia จำเป็นต้องรีบแก้ไขไหมครับ ถ้า asymptomatic แปลว่าไม่ต้องรีบครับ มันแปลว่ามัน chronic อยู่แล้วแต่ต้องแก้ ปัญหาก็คือว่าไอ้เนี่ยเป็นจากอะไร120เนี่ยเป็นจากอะไรนะครับถ้าเป็นในคนที่มี hypervolemic hyponatremia พวกเนี้ยไม่ได้แก้ที่ hyponatremia ครับมันต้องไปแก้ที่ fluid overload นะครับต้องแก้ที่ fluid overload แล้วการที่มี hyponatremia ในคนที่เป็น hypervolemia เนี่ยเป็น poor prognosis ของโรคที่เขาเป็นไม่ว่าจะเป็นโรคตับโรคไตโรคหัวใจอะไรสักอย่างพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิด120แล้วเนี่ยไม่ได้มีโรคนี้สิ่งที่คุณต้องหาคือมะเร็ง
มมะเร็งแล้วก็ยานะครับยาพวกกลุ่มที่มันเกี่ยวข้องกับทางสมองทั้งหลายแหละนะครับพวกยาต้านซึมเศร้าเนี่ยพวกเนี้ยนะครับยาที่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาทก็จะมีผลทำให้เกิด SIDH ได้นะครับมะเร็งก็จะมีปัญหาแบบนั้นได้ซึ่งก็ต้องไปรักษาพวกนั้นดูนะครับเรื่องความดันผมเคยสอนไปแล้วนะครับดังนั้นของคุณสุนันทาผมจะไม่ตอบนะครับแล้วทีเคยมีคนถามคำถามเดียวกันเนี่ยซ้ำหลายรอบแล้วดังนั้นเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องหาคำตอบหรือมิฉะนั้นถ้ามีคนใจบุญที่อยู่ในไลฟ์นี้รู้ว่ามันต้องกินยาไม่ต้องกินยาก็ตอบแทนผมได้เลยนะครับไม่เคยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตอนอายุ67เป็นไข้หวัดใหญ่ได้หรือเปล่าได้ครับต้องปฏิบัติตัวอย่างไรไม่ให้เป็นไข้หวัดใหญ่ทำไม่ได้ครับก็ต้องอย่าไปเจอคนที่เขาเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับได้แค่นั้นเลยนะเป็นวิธีเดียวที่คุณจะไม่เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ Water fasting ผมเพิ่งทำคลิปไปเองครับดังนั้นไปฟังในคลิปนั้นดูนะครับ HIPAA คือการห้ามเปิดเผยข้อมูลคนไข้ต่างจาก PDPA ต่างครับ HIPAA นี่สำหรับคนไข้เท่านั้นนะ PDPA คนทั่วไปนะครับอืม Simple Cyst ขนาด1เซนที่ตับต้องทำอะไรไหมครับไม่ต้องทำอะไรครับยกเว้นหมอที่เขารักษาบอกว่าต้องทำอะไรนะครับเนี่ยผมเห็นหลายคนแล้วเอาคำถามว่าตัวเองตรวจเจออันเนี้ยมันต้องทำอะไรหรือเปล่าก็ต้องขอยันกลับไปที่เดิมนะครับว่า ถามหมอที่ตรวจนะครับถามหมอที่ตรวจแล้วถ้าผมตอบอะไรที่มันต่างจากหมอที่ตรวจแนะนำนะให้เชื่อหมอที่ตรวจไม่ใช่เชื่อผมนะครับเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลของคุณทุกอย่างดังนั้นเนี่ยมันอาจจะผิดนะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งแพทย์เนี่ยไม่ค่อยชอบบอกคนไข้ที่ไม่ใช่คนไข้ของตัวเองว่าควรจะต้องทำยังไงเพราะมันมีข้อมูลไม่ครบแล้วถ้าบอกแล้วคนไข้ดันเชื่อ โดยเฉพาะถ้าแบบมีอคติกับหมอที่ตรวจตัวเองอยู่แล้วเช่นทำไมหมอคนนี้เขาไม่ยอมพูดอะไรเลยทำไมหมอคนนี้เขาให้เวลาเราแป๊บเดียวทำไมเขาดุจังเราไม่ชอบเขาเขารักษามาถูกทางหรือว่าเขารักษามั่วเนี่ยคือไม่ชอบใจหมอคนนี้เขาอยู่แล้วพอไม่ชอบใจปุ๊บก็เลยไปถามคนอื่นแล้วคนอื่นเขาบอกเฮ้ยทำไมไม่ทำอย่างงี้ทำไมทำไมหมอเขาทำอย่างงี้ล่ะทำไมไม่รักษาอีกแบบหนึ่งอันเนี้ยโอ้โฮยิ่งไปใหญ่เลยพอไปใหญ่เกิดอะไรขึ้นผิดใจกับหมอคนเดิม ฟ้องร้องแล้วสุดท้ายเกิดว่ามันเป็นโรคที่หมอเขารักษามาถูกทางแล้วอะโอ้โฮนี่เสียหายหลายร้อยล้านเลยนะเนี่ยซวยมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราเนี่ยแหละที่จะต้องไปจัดการนะครับอืม เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้รับยากดภูมิเนื่องจากเปลี่ยนไตมาอันเนี้ยไม่สามารถเพิ่มได้นะครับแต่สิ่งที่ควรจะต้องทำคือออกกำลังกายทุกวันอันนี้ทำหรือยังเหมือนคนทั่วไปครับออกกำลังกายทุกวันนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียดนะครับไปเดินเล่นในธรรมชาติบ้างนะครับสังสรรค์กับคนทั่วไปแบบธรรมดาบ้างทานอาหารให้มันสมดุลแค่นี้เลยนะครับทำเหมือนทุกคนนะครับนี่คือวิธีในการเพิ่มภูมิต้านทานที่มันดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่ไปเอาโน่นเอานี่มากินเข้าไปแล้วหวังว่าภูมิต้านทานเรามันจะแข็งแรงขึ้นมาอันนี้โดนหลอกแน่นอนนะครับเป็นงูสวัสด์หมอบอกว่ารอที่ไทยหมอรอ2เดือนค่อยฉีดวัคซีนช่วงนี้กินยาคุมไปก่อนไม่ให้เป็นต้องทาน5เม็ดห่างกัน4-5ชั่วโมงเป็นเวลา2เดือนเหรอครับใช่ครับแต่ถ้าถามผมมองว่าฉีดได้เลยมันไม่มีเหตุผลที่มันจะฉีดไม่ได้ในตอนนี้นะครับแต่ยาที่คุมมันไม่น่าจะต้องกินห่างกันวันละ4-5ชั่วโมงตลอดเวลานะเพราะถ้าเรารักษาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันแค่กินยาคุมไว้วันละ2ครั้งก็พอนะครับคือมันจะมียา Acyclovir กับยา Valacyclovir ยา Acyclovir เนี่ยมันจะแบบต้องกินหลายครั้งถ้าในช่วงที่เป็นงูสวัสด์เดี๋ยวคุณจะต้องกินอ่าวันละ5ครั้งนะกินไปเลย10วันนะครับหลังจากที่คุณกิน Acyclovir 5ครั้งวันละ800มิลลิกรัมเนี่ย5ครั้ง10วันไปเลยนะครับ7-10วัน หลังจากนั้นน่ะมันก็จะลดลงมาได้เหลือแค่วันละ3ครั้งหรือ2ครั้งก็ได้นะครับสามารถทำแบบนั้นก็ขนาดก็จะลดลงเหลือแค่400มิลลิกรัมเช้าเย็นก็ได้หรือบางทีก็เป็น400มิลลิกรัมเช้ากลางวันเย็นแต่
ถ้าเกิดคุณโชคดีได้ยากลุ่มที่เรียกว่า Valtrex นะครับหรือ Valacyclovir เนี่ยในช่วงรักษาคุณก็กินแค่วันละ2ครั้งตอนหายแล้วคุณก็กินวันละครั้ง2ครั้งก็จบนะมันกินง่ายกว่าแต่มันแพงกว่านะครับนั่นคือปัญหาขอบคุณคุณหนิงนะครับที่สนับสนุนมานะครับตัดถุงน้ำดีแล้วดูแลตัวเองอย่างไรดูแลเหมือนปกติเหมือนคนทั่วไปครับแต่ว่าพยายามลดอาหารที่มีไขมันสูงหน่อยไม่งั้นก็จะท้องอืดท้องเสียได้นะครับ เรียนจบแพทย์6ปีในประเทศไทยอยากไปทำงานที่อเมริกาจำเป็นต้องไปเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางที่อเมริกาหรือเปล่าใช่ครับต้องมาเรียนต่อนะครับไม่ฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำงานที่อเมริกาได้ครับทำได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่สามารถทำงานเป็นหมอได้ครับต้องทำอย่างอื่นไปนะครับ Methylprednisolone 4มิลลิกรัมเป็นยาอันตรายไหมครับเป็นยาอันตรายครับมันคือสเตียรอยด์ดังนั้นจะต้องทำตามคำสั่งหมอเขาจ่ายอย่างเคร่งครัดนะครับถ้าหมอเขาจ่ายมาแล้วบอกให้กินคือต้องกินครับถ้าหมอเขาบอกว่าอย่าไปกินมันเลยแต่คุณจะขยันขยออยากขอให้ได้อันนี้ไม่ต้องกินนะฮะติด Holter นอนเฉยๆแล้วรู้สึกอกสั่นเปิดหน้าอกดูแล้วก็เห็นหน้าอกเต้นออกมาก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ เต้นแรงมาก รู้สึกหายใจเหนื่อยผิดปกติไหมครับ เอาเครื่อง Holter กลับไปให้หมอเขาดูครับ เดี๋ยวก็จะรู้เองว่าไอ้ที่สั่นน่ะมันสั่นผิดปกติหรือสั่นไม่ผิดปกตินะครับ เขาใช้ Holter มาเพื่อที่จะดูเรื่องการเต้นผิดปกติของหัวใจนี่แหละนะครับเวลาส่วนใหญ่รักษาคนไข้หรือสอนปนๆกันครับ ไม่มีคำว่าส่วนใหญ่มากน้อยสำหรับผมนะครับ อ๋ออยู่ตรงเคมบริดจ์เหรอครับอ๋อยินดีแต่ว่าก็จ้างคนมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้เขาย้ายให้นะครับ Astaxanthin ไม่สามารถช่วยเรื่องริ้วรอยได้ครับกินซิงค์แล้วสิวขึ้นเกิดจากอะไรอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับกินซิงค์แล้วมันไม่ควรจะสิวขึ้นถ้าเกิดหยุดกินแล้วสิวหายเนี่ยก็ต้องบอกว่างั้นคุณกินซิงค์ไม่ได้แล้วแหละนะครับอืมคุณลองก็ได้ถ้าสมมุติว่าคุณหยุดกินซิงค์แล้วสิวมันหายหมดเลยนะก็แปลว่าคุณมีปัญหาส่วนตัวกับซิงค์นี่แหละซึ่งคนอื่นเขาได้ผลตรงกันข้ามคนอื่นเขากินซิงค์แล้วเนี่ยสิวไม่ควรจะมีปัญหานะครับมันควรจะอยู่ที่เดิมหรือไม่งั้นมันก็หายไปนะครับเป็นปฏิกิริยาเฉพาะตัวนี่แหละ เป็นงูสวัสด์2อาทิตย์แอดมิตเพราะว่าไม่ยอมทานข้าวก็รักษาที่โรงพยาบาลดีๆกว่านะครับแพทย์ Harvard พอๆกับจุฬาหรือเปล่าขึ้นอยู่กับใครอะครับถ้าเป็นระดับอาจารย์เนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆก็เท่ากันนะครับความเก่งอะเหมือนๆกันแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการวิจัยขั้นลึกๆเนี่ยที่อเมริกาเก่งกว่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าทุนมันหนากว่าประเทศไทยเนี่ย อาจารย์ที่เก่งๆเนี่ยโดนดึงไปทำเสียทุกอย่างทั้งงานบริหารงานเอกสารงานสอนนิสิตงานตรวจคนไข้แล้วยังต้องทำงานวิจัยของตัวเองอีกแล้วทุนก็ยังน้อยอีกแล้วอย่างงี้มันจะไปเก่งเท่าที่นี่ได้ไงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับคนไทยเนี่ยต่อให้สมองดียังไงแต่ถ้าเกิดอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการพัฒนางานวิจัยอะมันก็ไม่มีทางจะพัฒนาได้นะครับอย่างดีก็ได้แค่แบบเก่งที่สุดในสายของตัวเองในเงินทุนที่ตัวเองได้มาแค่นั้นเลยนะครับอืม ฟัง Water Fasting 2-3รอบเลยก็ดีครับ Water Fasting ถ้าจะทำจริงๆมันก็ทำได้แหละแต่ว่าก็ระวังดีๆแล้วกันนะครับเพราะหลายคนจะเชื่อมันมากเพราะว่าเราไปฟังจาก Influencer หลายๆคนฟังจากดาราที่เขาทำมาแล้วหุ่นเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันต้องเข้าใจจริงๆแล้วที่สำคัญต้องรู้ด้วยว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำแค่ Water Fasting นะเขามีนวัตกรรมอย่างอื่นที่เขาทำมากมายอย่างหลายๆครั้งเนี่ยที่เราไปดูว่าทำไมคนนี้เขาถึงหน้าตาดีจัง แล้วเขาโฆษณาอาหารเสริมตัวหนึ่งว่ากินไอ้นี่สิเปล่งปลั่งผิวดีตื่นมาเนี่ยโอ้โฮหน้ามีเลือดฝาดเลยคุณต้องไปดูด้วยนะว่าเขาทำหน้าหมดไปเท่าไรมีศัลยกรรมไหม Botox Filler ต่างๆนานา Exosome หรือถ้าใครอยากจะฉีดอะไรก็แล้วแต่นะครับอืมพวก Biostimulator ต่างๆพวกเนี้ยเขาหมดไปเท่าไรอะนะครับแล้วครีมที่เขาใช้กับหน้าเขาใช้พวกนั้นจริงๆเหรอ หรือพอเราไปดูแล้วแบบอ้าวราแมเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมอันเนี้ยก็ต้องไปดูด้วยนะครับ
ถ้าไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างแล้วก็โฆษณาบางอย่างเนี่ยบางทีมันทำให้เราเข้าใจผิดได้คือสิ่งเรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไรเพราะมันดูแบบมันดูค่อนข้างที่จะไม่โปร่งใสอะพอไม่โปร่งใสมันก็เหมือนกับเราโดนหลอกไปใช้อะไรสักอย่างแล้วสมัยก่อนก็คงจะมีคนรู้ใช่ไหมครับพอมี Influencer มาโฆษณาอะไรบางอย่างเอาไปใช้แล้วอ้าวมีสารประหลอดอยู่ข้างในอันนี้มันมีใช้แล้วแบบโอ้โฮหน้าแหกเลยอย่างเงี้ยก็มีบางทีผสม Hydroquinone ที่เอาไว้รักษาฝ้าแต่ใช้แล้วบางคนอ้าวแพ้แสงอะไรเงี้ยโอ้โฮเยอะแยะไปหมดนะครับ กินยาความดันสูงแต่ตอนนี้วัดความดันต่ำเป็นมาเป็นปีควรหยุดยาหรือเปล่าควรจะไปปรึกษาหมอก่อนนะครับความดันต่ำเนี่ยถ้าเกิดกินยาเข้าไปแล้วต่ำแบบต่ำมากจนกระทั่งมีอาการยืนแล้วมันยืนไม่ได้เลยมึนงงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องหยุดยาไปก่อนนะครับหรือไม่ใช่งั้นก็ต้องลดยาลงประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนขึ้นอยู่กับกินยาอะไรประมาณเท่าไรและความดันที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยวัดแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วอาการมีอะไรนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราจะทำแบบนี้ได้ทุกเคสบางคนที่เป็นคนไข้ผมที่มาด้วยอาการแบบนี้ผมบอกว่ากรณีของคุณต้องหยุดยาไปก่อนเลยนะ แล้วเข้ามาหาแต่บางกรณีผมบอกว่าให้คุณลดยาตัวเนี้ยเหลือครึ่งหนึ่งบางทีกินยา2ตัวผมบอกว่าคุณหยุดตัวนี้ก่อนนะครับแต่อีกตัวหนึ่งไม่ต้องหยุดแต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งเหมือนกันเลยผมให้หยุดอีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ไม่ต้องหยุดมันมีเหตุผลต่างๆนานาซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นต้องไปดูนะครับอืมเข้าใจ water fasting นะครับจริงๆไอ้ water fasting เนี่ยผมตอนแรกไม่กะจะพูดด้วยแต่ว่าเห็นคนไปลองทำมาแล้วมันเกิดโน่นเกิดนี่หลายๆครั้งเราก็เลยเอ่อมาบอกเสียดีกว่าให้มันรู้ไปเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันใช้แล้วทำแล้วก็มีปัญหานะครับปัจจุบันยังไม่สามารถรักษามะเร็งให้หายขาดได้ครับแล้วผมก็ยังไม่คิดว่ามันจะสามารถรักษามะเร็งให้หายขาดได้นะในปัจจุบันนี้เรื่องมะเร็งเนี่ยอืมคุณต้องเข้าใจส่วนหนึ่ง ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งได้นะครับมันประกอบไปด้วย3อย่างข้อแรกก็คือพันธุกรรมอันที่2คือการใช้ชีวิตอันที่3คือสิ่งแวดล้อมคุณอาจจะมีความเสี่ยงอย่างใดอย่างหนึ่งในเนี้ยมากน้อยไม่เท่ากันแต่มันต้องประกอบไปด้วย3อย่างคุณถึงจะเกิดมะเร็งขึ้นมาได้แล้วมันไม่มีทางในปัจจุบันที่จะคัดกรองมะเร็งได้ทุกอย่างบนโลกนี้เป็นไปไม่ได้ต่อให้คุณแบบสแกนร่างกายของคุณตลอดเวลาเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะเจอมะเร็งระยะแรกเสมอนะครับบางอย่างสแกนได้บางอย่างสแกนไม่ได้แล้วไอ้การไปสแกนหามะเร็งระยะแรกเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยโทษบางอย่างเช่นไปเจอจุดหนึ่งนะครับโดยทั่วไปเวลาเจอจุดเนี่ยหมอเขาจะพิจารณาเป็น2อย่างคือ malignant or benign คือ malignant คือมีโอกาสกลายเป็นมะเร็งได้ benign คือมันไม่ใช่มะเร็งหรอกแต่ตอบชัดๆได้ว่ามันคืออะไรก็ตอบไม่ได้จนกว่าจะไปตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจนะครับแล้วหลายครั้งเนี่ยหมอเขาจะดูว่ามันเป็นแบบ malignant หรือ benign ซึ่ง malignant แปลว่าคุณต้องไปทำอะไรต่อนะครับก็จะมีลักษณะบางอย่างซึ่งหมอเขาจะดูว่าใช่ malignant หรือ benign แต่มันไม่100% 100%ทำยังไงก็ต้องไปตัดมันออกมาถูกไหมครับแล้วบางคนโอเคมันพอใจแค่กับbenign ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มหรอกอันนั้นโอเคแล้วแต่บางคนมันไม่พอใจอะหมอคะมันมีโอกาสที่นี่จะกลายไปเป็นมะเร็งได้ไหมหมอบอกมีมันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวแต่เปอร์เซ็นต์เดียวมันก็หนูก็อาจจะอยู่ใน1%นต์นั้นก็ได้นะแล้วหมอจะทำยังไงให้มันแน่ใจหมองั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราทำสแกนซ้ำอีกทีที่6เดือน6เดือนเลยเหรอ แล้วระหว่างที่6เดือนให้นี่มันเป็นมะเร็งมันไม่พัฒนาเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วถึง6เดือนแล้วหนูจะรักษาได้ยังไงเครียดอีกเครียดโอเคหนูเครียดมากใช่ไหมงั้นไปตัดมันออกมาเลยตัดออกมาเสร็จปุ๊บมันไม่เป็นมะเร็ง benign ไม่ต้องทำอะไรเจ็บตัวฟรีแต่พอเจ็บตัวเสร็จปุ๊บต้องใส่เดรนระบายน้ำที่มันรั่วระบายเลือดต้องมีผ่าตัดซ้ำมีอาการเจ็บตรงนั้นเรื้อรังหมอคะตรงนั้นมันโดนตัดไปแล้วจะเป็นอะไรไหมอะมันจะงอกมาใหม่ไหมไม่งอกแล้วอะ แต่หนูไปเนี่ยไปเซิร์ชในเน็ตเขาบอกว่าจริงๆมันไม่ต้องตัดก็ได้นะอ้าวก็ตัดไปแล้วอะตอนแรกหนูกังวลตัดไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันไม่งอกแล้วแล้วหนูทำยังไงดีก็ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับก็ต้องทนอย่างงี้ไปนี่แหละครับคือปัญหาของการไปสกรีนมะเร็งในคนที่มันไม่จำเป็นต้องสกรีนแล้วมันเจอไอ้แบบเนี้ยมันจะทำให้คุณไม่สบายใจไปเรื่อยๆด้วยเหตุผลต่างๆนานาถ้าคุณคิดว่าคุณสกรีนแล้วคุณสบายใจกับการที่บอกว่าหมอว่าไม่ทำอะไรนะสกรีนไปไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเป็นคนขี้กังวลวิตกกังวลมากๆแล้วเจอภาวะแบบนี้ได้คุณต้องเตรียมไว้เลยนะว่าคุณสกรีนหามะเร็งบางอย่างคุณจะตกอยู่ในภาวะพวกเนี้ยนะครับ
โอเคบางทีคุณอาจจะเจอมะเร็งของจริงในระยะต้นนะครับนั่นก็โชคดีไปแต่ส่วนใหญ่แล้วอะมันจะเป็นในกรณีที่ผมบอกเมื่อกี้นี่แหละนะครับท้องอืดบ่อยกิน RX ไม่ได้อันตรายนะครับกินได้เรื่อยๆนะครับ ผิดหวังกับความรักรู้สึกเหมือนจะไม่สบายอันนี้เราไปให้เวลากับตัวเองดีกว่านะครับเราให้เวลากับตัวเองเราไปออกกำลังกายไปเจอเพื่อนไปทำอะไรบ้างนะครับอย่าหมกอยู่ในห้องอย่างเดียวนะครับที่ไม่ควรทำก็คือหมกอยู่ในห้องตัวเดียวหรือไปตามผับตามบาร์แล้วก็ฟังแต่เพลงเศร้าๆนะครับมันได้บรรยากาศร้องไห้โอ้อยากฟังยิ่งฟังยิ่งเศร้ายิ่งฟังยิ่งจมดิ่งนะครับไปทำอย่างอื่นให้มันดูมีความสุขจะดีกว่านะครับ ไหนๆมันก็เป็นความรักที่มันไม่สมหวังอยู่แล้วมันก็เหมือนกับว่าเราเป็นลูกกุญแจแล้วอีกคนหนึ่งมันเป็นแม่กุญแจแล้วมันเป็นแม่กุญแจกับลูกกุญแจที่มันเข้ากันไม่ได้แล้วคุณฝืนยัดมันเข้าไปแล้วก็บิดมันก็หักนะครับไขไม่ได้ก็ไปหาแม่กุญแจอันต่อไปซึ่งมันไขได้จะดีกว่านะครับอย่างน้อยมันก็ยังทำให้เรารู้ว่ามันไม่ใช่แล้วแหละเปลี่ยนดีกว่านะครับอืม B12 ทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอ่ไม่น่าใช่ครับแต่ถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะใช่นะครับ แต่โดยทั่วไปก็อย่างที่บอกครับเราไม่ต้องไปกินเสริมอยู่แล้วไม่ต้องไปกินไม่ต้องไปฉีดเสริมเราใช้ตามปกติของเรานี่แหละนะครับอากินจากอาหารธรรมดากินให้หลากหลายแค่นี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำให้คุณมีมะเร็งแล้วไม่ต้องมานั่งสนใจว่าวิตามินอะไรทำให้เกิดปัญหาอะไรเพราะว่าถ้ามันจะแค่น้อยมากๆจากอาหารเนี่ยนะครับมันไม่ทำให้คุณเป็นนะครับเหมือนกับถ้าผมบอกว่าวิตามินเอเนี่ยสามารถที่จะทำให้ลูกที่คุณท้องอยู่เนี่ยออกมาแล้วผิดปกติได้ คุณก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่างงั้นเรากินวิตามินเอไม่ได้เลยทำยังไงดีแครอทมีวิตามินเอฟักทองมีวิตามินเอกินไม่ได้ไม่ใช่ครับแครอทฟักทองเนี่ยมันน้อยกินได้ลูกไม่ผิดปกติแต่ไอ้พวกที่บอกว่าเราไปกินวิตามินเอเสริมกันดีกว่าเม็ดนี่นะมันบำรุงสายตาไอ้พวกนี้เนี่ยแหละเดี๋ยวลูกออกมาผิดปกติเพราะว่าวิตามินเอที่อยู่ในของพวกนั้นน่ะมันเยอะนะครับหรือคนที่กินยารักษาสิวในกลุ่มอนุพันธ์วิตามินเอเนี่ย Roaccutane อะไรพวกเนี้ยนะครับ Acitretin พวกเนี้ยนะครับมีปัญหานะครับ อืมคุณ AT Piano บอกว่าทำไงให้หล่อเท่าผมอ่าเปลี่ยนวิธีในการมองตัวเองก่อนนะครับคือคนเราเนี่ยมันจะหล่อไม่หล่อมันอยู่ที่วิธีในการมองโลกนะครับหน้าตาเรามันเกิดมามันไม่มีทางที่จะเหมือนกันได้อยู่แล้วผมก็ไม่ได้หล่อขนาดแบบดารามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะหน้าตาเหมือนเขาเพราะเขาเกิดมาอย่างนั้นหรือไม่ฉะนั้นเขาก็ทำศัลยกรรมให้มันกลายเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าความหล่อของคนเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากหน้าตาอย่างเดียวบางคนหน้าตาดีแต่แบบจิตใจมันโอ้โฮอุบาทมากเลยอย่างเงี้ย นะวิธีในการพูดจาการความสามารถน่ะมันก็ดูไม่หล่อเลยแต่บางคนเนี่ยอื้อฮือหน้าตาเนี่ยอื้อฮือดูไม่ได้เลยแต่พอร้องเพลงมาทีเดียวเนี่ยแบบทุกคนหลงรักหมดเลยนะครับเพราะว่ามันมีเสน่ห์บางอย่างที่อยู่ในนั้นที่ทำให้เขาดูดีขึ้นมาได้คุณน่ะจะต้องไปหาทางทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยมีสิ่งเหล่าเนี้ยอยู่ในตัวทั้งความสามารถการปฏิบัติตัวบุคลิกภาพพวกนี้รวมๆแล้วมันสามารถทำให้คุณดูดีขึ้นมาได้นะครับ ชาเขียวสารคาเทคินมีฤทธิ์ยับยั้งมะเร็งจริงหรือเปล่าทานชาเขียวประจำจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งหรือเปล่ายังมีความเสี่ยงอยู่ดีครับมันไม่มีอะไร100%นต์นะครับบางคนจะบอกว่ากินเซซามีนกินชาเขียวกินไอ้นู่นไอ้นี่แล้วมันสามารถทำให้มะเร็งมันหายไปข้อแรกนะครับไอ้ของพวกเนี้ยรักษามะเร็งไม่ได้ข้อที่2มันป้องกันมะเร็งไม่ได้จำไว้เลยถ้าจะป้องกันมะเร็งเนี่ยคุณทำวิธีเดียวไม่ได้นะครับแล้วต่อให้คุณกินไอ้นี่ให้ตายยังไงเนี่ยมะเร็งมันก็จะเกิดขึ้นมาได้อยู่ดีถ้ามันจะเกิดขึ้นมานะครับ อืมเหมือนกับถ้าผมบอกว่าคุณทำยังไงให้รถมันไม่เสียแล้วคุณบอกว่าเนี่ยถ้าเราตรวจเช็กเครื่องทุกอย่างแน่นอนทุกอย่างแล้วรถมันไม่เสียคุณมั่นใจได้ยังไงว่าขับรถไปแล้วรถคุณจะไม่เสียอือฮึ มันก็เสียได้อยู่ดีถูกไหมครับเกิดคุณขับไปสะดุดหินใหญ่ๆกระแทกนั่นน่ะเสียอยู่ดีน้ำท่วมแบตพังอยู่ดีบางทีไม่ต้องทำอะไรมันก็พังได้อยู่ดีต่อให้คุณตรวจมันมาสภาพดียังไงก็ตามนะครับบางทีบอกว่าเนี่ยใช้รถมาแล้ว5ปี10ปีไม่เห็นเป็นอะไรพอปีที่11เท่านั้นแหละโอ้โฮนั่นพังนี่พังทำไมมันพังได้เราก็ตรวจมันทุกปีตรวจตลอดเวลาด้วยนะพังได้อยู่ดีมันก็เป็นตามอายุมันนี่แหละครับดังนั้นมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณทำยังไงก็ได้ให้ดีที่สุดในสายตาของคุณ
ดีแล้วแต่ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่ายังไงมันก็ต้องมีปัญหาได้อยู่ดีมันไม่มีโอกาสที่จะสามารถลดมะเร็งให้จนเหลือศูนย์ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับเสียงหวีดในหูข้างที่ทะลุถามว่าเป็นผลจากแก้วหูทะลุไหมอาจจะเกี่ยวข้องได้ครับต้องไปตรวจกับหมอถ้ามันทะลุเยอะก็ทำที่ปิดนะเขาก็จะมีแพตช์ไปปิดข้างในได้ ตรวจสุขภาพเจอค่ามะเร็งตับอ่อนได้48ไม่ควรเกิน39จะต้องทำยังไงดีถ้ากังวลก็ต้องไปถามหมอนะครับปกติไอ้ค่ามะเร็งพวกนี้เนี่ยคือผมไม่เคยแนะนำให้ใครตรวจอยู่แล้วผมเคยพูดไว้ชัดเจนในไลฟ์แล้วนะว่าค่ามะเร็งต่างๆทุกอย่างไม่ได้ใช้ในการวินิจฉัยไม่ได้ใช้ในการวินิจฉัยนะมันใช้ในการติดตามการวินิจฉัยติดตามการรักษาถ้าคุณวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับอ่อนแล้วตรวจไอ้ค่าเนี้ยถ้ามันสูงโอเคติดตามไป แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเราไปตรวจมาโดยที่มันไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์แบบกรณีเนี้ยคือไม่มีข้อบ่งชี้ในการแพทย์เลยนะเราไม่ตรวจก่อนถ้าไปตรวจมาแล้วทำยังไงไม่มีใครบอกได้ครับเพราะว่าหมอเนี่ยเขาบอกตั้งแต่แรกว่าไม่ต้องไปตรวจแต่หลายๆโรงพยาบาลก็เอามันใส่เข้าไปในแพ็กเกจสุขภาพให้คุณตรวจถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าถามผมตรวจมาแล้วมันกังวลก็ทำยังไงคุณต้องไปทำ MRI ช่องท้องเพื่อดูตับอ่อนดูซิว่ามีปัญหาอะไรตรงนั้นไหมทำได้แค่นี้เลยครับ แล้วถ้าทำมาแล้วมันปกติก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันแต่ถ้ายังกังวลอีกก็ค่ามันสูงมันมาจากไหนตอบไม่ได้แล้วครับเรารู้แค่นี้เท่านั้นเองนะครับต้องทำ MRI ซ้ำไหมอันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่เคยมีคำแนะนำอย่างนี้ออกมาถ้าเกิดจะสร้างคำแนะนำขึ้นมาก็คือเราต้องมั่วมันขึ้นมาเองเช่นแบบMRI วันนี้ไม่เป็นไรนะแต่คุณกังวลมากงั้นอีก3 เดือนเราทำใหม่ดีไหมอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้นะครับ 3 ขวบเป็นโควิด7วันยังแพร่เชื้อได้อยู่ไหมครับได้ครับมัน10วันนี่ครับกว่ามันจะไม่แพร่นะครับเนยแท้มีโทษไหมมีถ้ากินเยอะเกินไปก็มีปัญหาอยู่แล้วเป็นธรรมดาหมอบอกปอดใหญ่แต่ไม่มีรอยโรคจะเสี่ยงเป็นถุงลมโป่งพองจริงหรือเปล่าถ้าคุณไม่สูบบุหรี่อะไม่มีความเสี่ยงไม่สูบบุหรี่ไม่เจอควันอะไรที่มันเป็นพิษอยู่เรื่อยๆไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับแต่ถ้าอยากรู้ว่ามันใช่ไม่ใช่ไปตรวจ PFT Pulmonary Function Test นะครับมันจะให้เป็นเครื่องเป่าที่คุณต้องเป่าเข้าไปแล้วมันจะมีกราฟขึ้นมาตัวนั้นจะสามารถบอกได้ว่าคุณมีปัญหาหรือยังนะครับ เสียงในหูเป็นเพราะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอใช่ไหมครับไม่ใช่ครับจ้างแพ็กด้วยหรือจ้างคนแพ็กเองครับให้เขาแพ็กเดี๋ยวมันอาจจะมั่วได้นะครับว่าของมันอะไรอยู่ในกล่องไหนเราก็ไม่รู้นะครับถ้าเราแพ็กเองเราจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับขึ้นลิฟต์แล้วจะวูบต้องจับเร็วเราออกมาจากลิฟต์แล้วก็ทรงตัวไม่อยู่ผิดปกติหรือเปล่าผิดปกติครับแต่แก้ไม่ได้นะอย่างดีเราก็แค่ไปตรวจร่างกายว่าเรามีปัญหาอะไรอย่างอื่นไหมแต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเพิ่งมาเป็นเอาไม่กี่วันอันเนี้ยถือเป็นผิดปกติมากต้องไปตรวจเลยนะครับแต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมาทั้งชีวิตแล้วงั้นมันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วมันเป็นทั้งชีวิตนะครับ 70ปีผ่ากระดูกสันหลังเสื่อมปวดร้าวลงขาควรผ่าตัดหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณพ่อเขาอยากจะผ่าไหมนะครับข้อแรกเลยเพราะว่าผ่าตอนอายุเยอะมันมีความเสี่ยงแน่นอนอยู่แล้วนะครับผ่าตัดทุกอย่างมีความเสี่ยงโดยเฉพาะอายุเยอะก็จะความเสี่ยงเพิ่มขึ้นดังนั้นก็ต้องมาถามข้อแรกพ่ออยากผ่าตัดไหมถ้าไม่อยากผ่าก็ต้องถามหมอเขาว่าถ้าไม่ผ่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือถ้าผ่าแล้วจะมีปัญหาอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ต้องถามให้เข้าใจก่อนที่เราจะตัดสินใจในการผ่านะแล้วก็ต้องดูที่อาการด้วย ถ้ามันแค่ปวดแล้วทนได้แล้วไม่อยากผ่าไม่เป็นไรแต่ถ้ามันปวดจนกระทั่งรำคาญแล้วทำยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นกินยาก่อนแล้วนะครับแล้วพ่อก็บ่นทุกวันไอ้อย่างเงี้ยผ่าไปเถอะนะครับก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในการผ่าไปนะหรือถ้าเกิดว่ามันปวดแล้วไม่ใช่แค่มีแค่ร้าวตรงขาแต่มันมีกล้ามเนื้อฝ่อรีบเดินไม่ได้เลยไอ้อย่างเงี้ยต้องผ่าแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่ผ่าเดี๋ยวมันจะเป็นมากขึ้นแล้วสุดท้ายก็จะเดินไม่ได้นะครับ อย่าลืมหาข้อมูลให้ครบข้อมูลเหล่านี้ต้องมาจากหมอคนที่เขาทำการผ่าตัดให้เรานะครับและสุดท้ายถามความสมัครใจของคุณพ่อด้วยถ้าคุณพ่อเขายืนยันว่ายังไงก็จะไม่ผ่าอย่าฝืนนะครับก็ต้องคุยกับคุณพ่อให้ชัดเจนพ่อนะถ้าไม่ผ่านะไอ้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะอย่างที่หมอเขาบอกพ่อโอเคเปล่าถ้าพ่อบอกโอเคไม่ผ่าแล้วฉันจะไม่บ่นด้วยปวดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทนเอาเดี๋ยวกินยาเอาอย่างงั้นก็ยังไม่ต้องผ่านะครับ แต่ถ้าพ่อเขาบอก
ไม่อยากผ่าเลยแต่มันเจ็บมันจะปวดแล้วฉันจะบ่นอย่างงี้ทุกวันพ่อต้องผ่านะเพราะไม่งั้นพ่อก็ต้องบ่นอย่างงี้ทุกวันบ่นไปเรื่อยๆด้วยผมอาจจะเยอะขึ้นด้วยนะครับนี่ ทำไมเป็นร้อนในบ่อยๆส่วนใหญ่พวกนี้ก็เกิดจากหลายอย่างเลย เช่น การแปรงฟันไม่ถูกต้อง การมีอะไรไปกดดมบริเวณนั้นนะครับหรือพวกนอนไม่พออะไรพวกเนี้ยนะครับการใช้แปรงสีฟันโดยที่ไม่ยอมเปลี่ยนเลยอย่างงี้ก็จะมีปัญหานะครับแล้วจริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วไปฟังคลิปเรื่องร้อนในดูนะครับคลิปเรื่องไซยาไนด์น่ากลัวมากผมว่าไซยาไนด์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบประเทศไทยก็เจอมาแล้วเนาะครั้งหนึ่งนี่มันเจอครั้งที่2เนี่ยแปลว่าไซยาไนด์มันหาได้ง่ายมากเลยนะ มันควรจะต้องมีมาตรการแบบชัดเจนมากมากๆเลยด้วยว่าเนี่ยไปทำยังไงให้ไซยาไนด์หายไปให้สั่งซื้อมันจะต้องแบบทำได้ยากๆอะไม่ใช่ว่าอยู่ๆใครจะซื้อก็ได้ใน Shopee Lazada เนี่ยจะไปหาซื้อก็ได้มันต้องควบคุมให้มันดีแล้วแหละนะครับแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยว่าตอนนี้เป็นไงคนพูดถึงเรื่องอะไรอะ CrowdStrike แล้วเรื่องไซยาไนด์เมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ว เริ่มพูดน้อยลง เดี๋ยวรอไปอีกอาทิตย์หนึ่งมีข่าวอะไรใหญ่ขึ้นมานะข่าวทรัมป์ข่าวอะไรเงี้ยขึ้นมาลืมไปแล้วไม่มีใครสนใจไซยาไนด์สุดท้ายเดี๋ยวคราวหน้ามันเกิดไซยาไนด์ขึ้นมาก็จะมาบ่นอย่างงี้อีกนะครับอืมดาราทำ Altera ทุก6เดือนเขามีเงินทำนะครับให้เขาทำไปนะครับถุงน้ำในรังไข่จะกินยาแก้ไวทองได้หรือเปล่าทำให้ถุงน้ำโตขึ้นหรือเปล่าก็สามารถกินได้นะสามารถกินได้มันไม่ได้ทำให้มันโตขึ้นมากเท่าไรหรอกครับแต่ว่าจะต้องเป็นการตรวจกับคุณหมอที่เขาดูแลรักษาเรื่องนี้โดยเฉพาะนะ อย่าไปเอามากินเองนะครับขาหักผ่าตัดใส่เหล็กต้องพักฟื้นกี่วันมีโอกาสกลับมาเดินได้หรือเปล่าปกติเขาผ่าตัดให้เดินได้อยู่แล้วเขาไม่ได้แบบผ่าตัดแล้วเดินไม่ได้ถ้าไม่งั้นเขาจะผ่าทำไมถูกไหมครับเออกี่วันก็ขึ้นอยู่กับหักมากหนักหรือน้อยแล้วเขาไปทำอะไรในการผ่านะครับโดยทั่วไปในช่วงเดือนแรกก็จะยังไม่ให้ลงน้ำหนักเยอะเท่าไรนะครับอาจจะใช้ไม้เท้าอะไรไปก่อนนะครับอืม พบหมอท่านจะอ่านผลเลือดต่างๆค่าตับเท่านั้นอะไรอย่างนี้โดยเสียเวลาทำไมไม่มีการแปลค่าต่างๆคนไข้เป็นภาษาหนังสือที่เข้าใจได้อันนี้ต้องไปถามคุณหมอเขาแล้วครับผมก็ไม่สามารถตอบได้และอีกอย่างหนึ่งตอนมาหาผมเนี่ยเวลาผมตรวจคนไข้ผมก็ไม่ได้แปลผลทุกอย่างให้คนไข้เขาดูนะครับผมแปลเฉพาะในสิ่งที่มันสำคัญกับโรคที่คนไข้เป็นเท่านั้นไอ้เรื่องอื่นเนี่ยถ้าจะไปแปลมันทุกๆตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นพวกโรคจิตอะเขาเรียกว่า micro manage micro manage เนี่ยเหมือนเป็นพวกคิดเล็กคิดน้อยคิดหยุ่มหยิมคิดทุกอย่างแล้วคิดว่าทุกๆอย่างมันสำคัญไปหมดไอ้พวกเนี้ยน่ะบอกได้เลยว่าชาติเนี้ยไม่มีความสุขแล้วคนเหล่าเนี้ยเวลามารักษากับหมอเนี่ยมันจะเป็นคนที่หมอเขารำคาญที่สุดเลยเพราะยิ่งให้คำตอบมันก็ยิ่งถามเออบางอย่างอย่างเช่นสมมุติค่า Creatinine เนี่ยตรวจมาที่ตรวจผ่านๆมาได้สมมุติได้1.1วันเนี้ยมันดันกลายเป็น1.2 โอ้โฮหมอมันเพิ่มขึ้นอย่างงี้ไตผมจะปกติหรือเปล่าจะทำยังไงดีเราจะต้องทำยังไงแล้วต้องตรวจบ่อยแค่ไหนต้องทำยังไงต่อเฮ้ยเนี่ยไตมันเสียแล้วต้องส่งไปหาหมอไตหรือเปล่าไอ้นี่คือบ้าแล้วครับมันไม่ได้อะไรที่ต้องแบบขนาดนั้นเนี่ยแต่คุยกับคนพวกเนี้ยคุยยากมากเพราะว่าไม่ว่าเราจะพูดยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ยังขอทำอะไรก็ได้เขาก็จะคิดไปในแง่ร้ายเสมอเลยนะครับซึ่งพวกเนี้ยถ้ามาเจอผมก็จะบอกว่าผมก็ให้คำตอบคุณได้เท่าเนี้ยนะครับที่เหลือมันต้องใช้เวลาในการดูแล นะครับแล้วคุณก็ต้องทำได้แค่แบบดูแลตัวเองให้เต็มที่ส่วนผลมันจะเป็นยังไงบางทีเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับน้ำมันปลาผมเคยทำคลิปไปแล้วครับต้องไปฟังอันนั้นดูนะครับแพทย์จุฬาจบไม่ตามแผนฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรจบไม่ตามแผนถ้าสอบจบมันก็คือจบตามแผนอยู่ดีนะครับถ้าสอบไม่จบก็ไม่จบซึ่งมีน้อยนะครับแพทย์ที่เรียนไม่เก่งมีจริงโอ้เยอะแยะครับแพทย์เรียนไม่เก่งมีจริงสิครับแหมทุกสายอะมันก็มีคนเรียนไม่เก่งทั้งนั้นแหละครับนะครับ บางคนก็เรียนเก่งบางคนก็เรียนไม่เก่งเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
แม่ผ่าตัดบายพาสบอลลูนกินยาต้านเกล็ดเลือดอยู่จะกินแมกนีเซียมเสริมเพื่อหวังการนอนหลับได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอเมริกามีข่าวไซยาไนด์ไหมไม่มีครับที่นี่ซื้อไม่ได้นะครับเส้นประสาทตาเสื่อมไม่มีโอกาสหายครับบอกเลยระบบประสาทเนี่ยถ้าเสียแล้วเสียเลยนะครับไฝแดงในตับผมไม่เคยเรียกคำว่าไฝแดงในตับนะครับดังนั้นผมเดาเองว่าน่าจะหมายถึง Hemangioma ถ้าหมายถึง Hemangioma แล้วมันมีอยู่อันเดียวในตับไม่ต้องทำอะไรครับมันไม่ได้เป็นโรคอะไรแล้วมันไม่ทำให้เกิดอะไรขึ้นด้วยแต่ถ้ามันมีหลายๆอันเนี่ยคุณต้องไปหาเหตุผลแล้วว่าทำไมมันมีหลายอันมันมีโรคทางพันธุกรรมบางอย่างที่ทำให้เป็นแบบนั้นนะครับอืมความจำแย่มากเคยดูเรียนอะไรมาก่อนแล้วจำไม่ได้เลยอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นความจำแย่หรอกครับแต่มันเป็นระบบการเรียนที่คุณมีอะมันไม่ดีนะครับ คนเราเนี่ยบางคนมันเกิดมามันก็จำเก่งเลยอันเนี้ยแปลว่าเนี่ยโชคดีแล้วเหมือนคนที่แบบอ่าฮาร์ดไดรฟ์ของคอมพิวเตอร์มันเจ๋งอะมันจำได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฮาร์ดไดรฟ์ของเราไม่เยอะเราก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์ซึ่งแบบเจ๋งๆในการจำอะซึ่งซอฟต์แวร์เจ๋งๆในการจำทำยังไงให้เราจำได้เยอะจำได้นานเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วลองไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับเออ พูดง่ายๆก็คือว่าข้อแรกเนี่ยมันต้องมีวิธีในการอ่านหนังสือที่มันเหมาะสมกับเราก่อนนะครับเราต้องอยู่ในสภาวะที่เราพร้อมจะอ่านหนังสือไม่ใช่ว่าเราง่วงนอนเราหิวข้าวอย่างเงี้ยอ่านไม่รู้เรื่องนะครับอาเราก็ต้องโอเคไม่หิวไม่ง่วงและต้องไม่มีอะไรรบกวนในจิตใจเราอยู่ด้วยเช่นแบบถ้าเมื่อกี้เราเพิ่งจะเล่นเกมมาใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องก็ได้นะมีอะไรอยู่ในหัวเราเยอะแยะ เราก็ต้องทำสมาธิให้มันนิ่งซะก่อนสมาธิคุณจะไปนั่งเอาหรือจะไปทำวิธีอื่นซึ่งผมเคยสอนไปแล้วทำตามนั้นดูพอมันนิ่งเสร็จปุ๊บอ่านหนังสืออ่านยังไงก็อ่านแค่20นาทีพัก5นาทีแบบ Pomodoro Technique ซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วว่าทำอย่างนั้นมันได้ประโยชน์ยังไงแล้วทำยังไงรายละเอียดเป็นแบบไหนไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับแล้วในการอ่านยังไงให้มันจำได้อ่านยังไงให้มันแบบเข้าใจทุกอย่างก็เคยสอนไปแล้วนะครับ เช่นบางทีเริ่มจากคำถามก่อนเริ่มจากสารบัญได้รู้หัวข้อให้รู้ความเป็นไปในคร่าวๆก่อนพอรู้เสร็จปุ๊บแล้วค่อยไปแยกอ่านตาม paragraph ย่อหน้าต่างๆเวลาอ่าน paragraph หนึ่งก็อ่านประโยคแรกกับประโยคสุดท้ายให้มันเข้าใจแล้วค่อยไปเติมรายละเอียดพวกนี้นะครับอ่านจบช่วงหนึ่งก็ปิดหนังสือหรือปิด iPad แล้วก็ลองมาทบทวนในสมองดูว่าเราสามารถจำอย่างนั้นแล้วพูดออกมาได้หรือเปล่าโดยที่ไม่ต้องดูอาอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากรู้รายละเอียดพวกนี้ไปฟังคลิปเหล่านั้นนะครับผมทำไปหลายคลิปแล้วนะครับเมื่อวานช้างเป็นลมที่โรงพยาบาลช้างมาวันนี้ปวดหัวหน่วงบริเวณท้ายทอยเหมือนก่อนเป็นลมยังคงอยู่นอนพักไม่ต้องทำอะไรจะมีอันตรายอะไรหรือเปล่าถ้าไม่ได้ปวดรุนแรงอะไรก็ไม่มีปัญหากินน้ำเข้าไปเยอะๆก่อนดีกว่านะครับ บางคนที่เวลาเป็นลมเนี่ยมันเกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพออาจจะเป็นสาเหตุอะไรก็ได้นะครับพวกนี้เราก็อยากให้เลือดมันไปเลี้ยงสมองให้เพียงพอข้อแรกก็ต้องมีพลังงานให้เพียงพอก่อนอาหารถ้ากินไม่ได้ดื่มอะไรก็ได้ที่มันมีน้ำตาลเข้าไปนะครับไม่ต้องสนใจว่าน้ำตาลทำให้บางคนบอกน้ำตาลทำให้เกิดการอักเสบทำให้เป็นพิษอะไรเงี้ยเราไม่ต้องสนใจพวกนั้นนะครับเราในช่วงที่เราป่วยเรากินมันเข้าไปก่อนแล้วก็ดื่มน้ำตามไปเยอะน้ำเยอะๆเนี่ยมันจะสามารถทำให้มันมี อ่าน้ำไปเลี้ยงที่พวกเลือดพวกสมองของเราได้นะครับแล้วก็พักซะอย่าเพิ่งไปออกแรงอะไรเยอะในวันนี้รอให้มันดีเสียก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับอืม Osteoarthritis ถ้าเกิดขึ้นเรามีโอกาสหายหรือเปล่าในอายุ60กว่าไม่หายครับแต่มันจะแค่บรรเทาอาการนะครับพูดถึงชุดนักกีฬาไทยที่ใส่ตอนพิธีเปิดโอลิมปิกลองตัดต่อหน้าคุณพีโอไปใส่ชุดนั้นไหมครับเผื่อว่าจะได้ดูเหมือนรัฐมนตรี ทางอะไรกระทรวงทันตกรรมนะลองไปตัดต่อดูน่าจะสนุกผมเห็นมีคนเล่นกันเยอะเลยนะครับเสียใจผมไม่ตอบให้ตั้งคำถามให้มันน่าตอบครับแล้วเดี๋ยวจะตอบให้นะครับหรือมิฉะนั้นถ้าคนไหนที่เป็นเมมเบอร์หรือคนไหนที่เราสนับสนุนมาผมตอบคนนั้นก่อนเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
เราจำเป็นต้องฉีดวัคซีนโควิดทุกปีหรือเปล่าในปัจจุบันนี้ยังแนะนำให้เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับวิตามิน B รวมผู้สูงอายุเป็นโรคหัวใจไตระยะ2สามารถทำบำรุงได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแนกลองกิน long term ได้หรือเปล่า detox รังไม่ได้จริงแนกลองไม่สามารถ detox รังได้นะครับแล้วมันก็ไม่ได้ detox อะไรขนาดนั้นแต่ถ้าจะกิน long term ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถกินได้นะครับซิงค์กับ L-carnitine กินทุกวันอันตรายไหมครับอ่าถ้าบางทีเนี่ยนะครับมันอาจจะอันตรายในบางกรณีเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางคนเนี่ยเขาเชื่อว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่เกิดจากการทานเนื้อสัตว์เข้าไปเยอะแล้วเนื้อสัตว์มันมี L-carnitine ถ้าคุณกินเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนแปลงเป็นสารบางอย่างในร่างกายแล้วก็จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดต่างๆได้แต่ว่าทานแค่ไหนทานนานแค่ไหนเราถึงจะเป็นแบบนั้นแล้วจะเป็นแน่ๆหรือเปล่าไม่มีใครตอบได้ครับดังนั้นถ้าถามผมก็แนะนำว่าคุณทานพอประมาณอย่างแค่เดือน2เดือนเนี่ยโอเคถ้าคุณทานไปนานๆผมก็ตอบอะไรไม่ได้แล้วเหมือนกันว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่านะครับ อายุ55วัคซีนปลอดอักเสบควรจะฉีดไหมควรครับกระดูกพรุนในผู้ชายไม่ควรพรุนถ้าคุณอายุ55แล้วคุณมีกระดูกพรุนเนี่ยแปลว่าผิดปกติมากมากๆเลยด้วยนะครับดังนั้นคุณ one way คุณควรจะต้องไปตรวจกับคุณหมอว่าทำไมกระดูกคุณถึงมันถึงพรุนไม่ใช่แค่รักษาแต่ต้องหาเหตุผลว่าทำไมมันพรุนตั้งแต่แรกนะครับเพราะโดยทั่วไปผู้ชายอายุ55ไม่ควรกระดูกพรุนเลยนะ โน่นกว่าจะพรุนอายุ70โน่นแล้วพรุนก็อาจจะพรุนไม่มากถ้าคุณอายุ55แล้วคุณพรุนเนี่ยแปลว่าคุณต้องมีโรคแน่ๆโรคอะไรก็ไม่รู้ตอบไม่ได้นะครับต้องไปหาเหตุผลเอาเองนะครับแอปเปิลไซเดอร์ทานทุกวันได้หรือเปล่าก็ทานได้ครับแต่จะมีผลดีผลเสียอะไรแค่ไหนเนี่ยตอบไม่ได้นะผมเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วคุณต้องลองไปฟังดูเอาเองนะครับถ้าสำหรับผมจะไม่แนะนำให้กินนะครับติดโฮลเตอร์แต่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องชีพจรพุ่งเหมือนรอบก่อนเครื่องจับผิดปกติได้ไหมครับจับไม่ได้ครับต้องเจอตอนเต้นผิดปกติเท่านั้นถึงจะบอกได้ครับ แล้วเรื่องพวกนี้คุณไปคุยให้หมอฟังเลยนะถ้าคุณกังวลอะไรอะกลับไปคุยเลยนะครับหมอครับเนี่ยมันจะจับได้หรือเปล่าในเมื่อมันเต้นไม่ผิดเต้นแบบก็ดูปกติดีเนี่ยนะครับดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลด้วยตัวเองถ้ากังวลถามเขาเลยนะครับทานยาลดความดันตอนนี้ขาชาไม่เกี่ยวกับความดันเลยครับปลายประสาทอักเสบเดินไม่ได้ปกติเลยเอ่อ อันนี้รักษายังไงต่อไปไปหาหมอระบบประสาทเดี๋ยวนี้เลยครับยาความดันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอันนี้นะแล้วโรคความดันก็ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเหมือนกันนะครับต้องไปหาเหตุผลนะครับเช่นบางคนมีการขาดวิตามิน B12 ก็เป็นแบบนั้นบางคนปลายประสาทอักเสบจากเหตุผลอื่นก็ต้องไปแก้ไขกันเช่นเบาหวานหรืออะไรพวกเนี้ยนะฮะอันเนี้ยไปหาหมอระบบประสาทเลยครับไม่ต้องรอนะฮะแล้วช่วงนี้อย่าเพิ่งให้ขับรถเดี๋ยวเกิดไม่รู้เหยียบอะไรเข้าไปทั้งเบรกทั้งคันเร่งมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ถุงน้ำในไตเกิดจากอะไรไม่มีคนทราบครับรักษาได้ไหมอาจจะไม่ได้ครับถ้ามีไม่กี่ถุงน้ำปกติถุงน้ำในไตเราไม่รักษาอยู่แล้วนะครับเราปล่อยไว้อย่างนั้นนั่นแหละนะครับแต่ถ้าอันไหนมันมีแนวโน้มหน้าตามันเหมือนมะเร็งเนี่ยเราต้องไปตัดมันออกนะครับติดเชื้อ HIV มีโอกาสเป็นนิ่วในไตมากกว่าคนปกติหรือเปล่าไม่ครับเป็นก็เท่าๆกันนั่นแหละยกเว้นคนที่กินยาบางตัวนะครับจะมีโอกาสเป็นนิ่วสูงขึ้นเช่น Indinavir นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยใช้กันแล้วอะนะน่าจะไปกินตัวอื่นเสียมากกว่า ฟันกรามซี่ลึกแปรงเข้าด้านในหัวแปรงเลยบานง่ายอยากไปถอนแต่มันแข็งและลึกเหลือเกินถอนไม่ได้ถอนได้ไม่ได้เนี่ยไปให้หมอฟันเขาดูก่อนนะครับคือไม่ว่ามันจะยากขนาดไหนอะผมเชื่อว่ามีหมอฟันที่เขาถอนได้อยู่ดีนะครับยาเบื่อหนูน้ำยาล้างห้องน้ำมีคำเตือนห้ามกินแต่คนเอามาใช้ผิดนั่นสิครับวันนี้อาสาฬหบูชาอ๋อก็ดีแล้วครับไม่ได้ติดตามเรื่องของวันทางศาสนามานานแล้วเหมือนกัน
หนังสือ PDR Physician Desk Reference มีจริงหรือเปล่าเห็นมีอาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งอ้างว่าอยู่ในหนังสือเล่มนี้เอ่อมันมีจริงแต่ว่าต่อให้อ้างยังไงเนี่ยไม่มีคืออาหารเสริมเขาก็ต้องอ้างทุกอย่างแหละอ้างว่ามีงานวิจัยอ้างว่าต่างประเทศก็ใช้กันอ้างว่าอยู่ในนั้นในนี้แต่อ้างแล้วมันมีอะไรคุณต้องไปดูรายละเอียดว่าการที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะได้ผลแบบนั้นครับไม่ว่ามันจะผมเคยได้ยินมาบอกว่านี่มันเป็นเกรดแบบเกรดยาเกรดโรงพยาบาลอันนี้ไร้สาระครับบอกเลยไร้สาระตรงๆเลยไม่ว่าจะที่ไหนบอกอย่างงี้นะคุณไปเอาข้อมูลมาดูเลยว่า มันได้ผลอะไรอย่างที่เขาโฆษณา มันมีงานวิจัยอะไรรับรอง งานวิจัยตัวนั้นมีจำนวนตัวอย่างกี่คน ทำนานแค่ไหน ทำในคนไข้แบบไหนบ้าง ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ๆทำในคน10,000คนแต่10,000คนนี่ใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอย่างงี้มั่วนี่ถูกไหมครับเรื่องเสียวฟันของคุณ Stang เนี่ยคุณต้องไปหาหมอฟันครับผมไม่สามารถตอบแทนคุณได้ว่ามันเป็นจากอะไรยังไงนะครับเมื่อไหร่ควรแจ้งหมอว่าอยากแก้ปัญหานี้เมื่อคุณเอามาถามผมนี่แหละครับเมื่อไหร่ที่เรากังวลน่ะแจ้งไปเลยนะครับ DHA EPA สกัดแยกดีกว่าทานฟิชออยล์รวมๆไหมครับไม่ครับสัดส่วน DHA EPA ที่เหมาะสมคือประมาณเท่าไหร่ไม่มีคำนี้มาก่อนในโลกนี้ครับคือโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีคนศึกษาว่าปริมาณเท่าไหร่มันถึงจะดีแล้วก็ไม่มีคำแนะนำให้กินด้วยหมายความว่าถ้าไม่มีคำแนะนำให้กินไม่มีการศึกษาเรื่องนี้แล้วก็แนะนำออกมาสิ่งที่คุณทำทุกวันเนี่ยเราคิดเอาเองทั้งนั้นนะครับแต่การศึกษาที่เขามีเนี่ย คือมีในแง่ของปริมาณโอเมก้า3เท่านั้น ดังนั้นคุณต้องดูที่ปริมาณโอเมก้า3นั่นคือเป็นการดูตามงานวิจัยเท่าที่มันจะมีแค่นั้นเลยนะครับเออเราก็ต้องดูที่ประมาณสัก1กรัมถ้าเราถ้าเราจะกินเพื่อหวังผลอะไรสักอย่างส่วนใหญ่ต้องโน่น4กรัม5กรัมแต่ถ้าเกิดคุณกินแบบเขากินตามๆกันมาก็กินแค่1กรัมก็พอแต่ส่วนมันจะกินแล้วช่วยอะไรหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ ยางดึงฟันลงคอหลายอันเป็นอะไรไหมครับไม่ค่อยเป็นไรหรอกครับเดี๋ยวมันก็อึออกมาแต่ว่าทำไมมันลงไปในคอได้ตั้งแต่แรกเนี่ยคือน่าสงสัยนะครับทำไมมะเร็งระยะ4ถึงเป็นโรคที่รักษาไม่ได้เพราะว่ามันแพร่กระจายไปแล้วการที่จะไปรักษาเนี่ยยาทุกตัวมันจะทำลายทั้งเซลล์ปกติและเซลล์มะเร็งไปด้วยเราก็จะตายไปพร้อมกับมะเร็งนั่นแหละครับดังนั้นมันจึงรักษาไม่ได้ครับ พูดง่ายๆก็เหมือนถ้าเกิดคุณมีผืนทรายอยู่ที่หนึ่งแล้วคุณมีน้ำหมึกนะครับแล้วคุณเทน้ำหมึกลงไปในทรายนะครับถ้ามันเพิ่งจะลงไปในทรายนิดหนึ่งคุณขุดทิ้งหมึกก็ไม่ซึมแต่ถ้าเกิดคุณเทหมึกลงไปทั้งถังเลยแล้วก็ปล่อยไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วมาแล้วบอกว่าคุณจะเอาทรายที่มันเปื้อนหมึกเนี่ยออกมาให้หมดทุกเม็ดแล้วอย่าให้ทรายที่เหลือเนี่ยมันเปื้อนหมึกคุณสามารถทำได้ไหมทำไม่ได้มันกระจายไปหมดแล้วนั่นก็คือมะเร็งระยะที่4นะครับ กลูโคซามีนทานหลายปีเป็นอันตรายไหมครับเป็นได้ถ้าเกิดคุณมีโรคต้อหินนะครับมันจะเป็นเยอะขึ้นเชื้อราที่ขาหนีบเป็น2ปีหาหมอผิวหนังกินยาทายาแล้วก็เป็นอีกถ้ากินยาทายาแล้วเป็นอีกเนี่ยต้องกลับไปถามคุณหมอผิวหนังเขาเลยนะว่าทำไมมันถึงเป็นอีกส่วนที่คุณทำได้ก็คืออย่าให้มันชื้นเด็ดขาดเมื่อไหร่มันชื้นเชื้อรามันมานะครับแสดงว่าคุณต้องทำอะไรที่มันชื้นอับนะครับอาอาบน้ำก็ต้องรอให้มันแห้งเสียก่อน แห้งแล้วค่อยใส่กางเกงเข้าไปนะครับแล้วกางเกงก็ต้องตากให้แห้งก่อนที่จะใส่เข้าไปถ้าเกิดทำอย่างนี้แล้วเหงื่อมันเยอะจนเกินไปเนี่ยสิ่งที่คุณอาจจะทำได้ก็อาจจะไปใช้พวกอ่าซิงค์เพสต์นะครับซิงค์เพสต์มันจะเป็นแป้งชนิดหนึ่งที่ทำให้ผิวมันแห้งมากๆนะครับก็อาจจะช่วยตรงนั้นได้แต่ถ้าทำแล้วยังเป็นอันเนี้ยไปรักษาคุณหมอเราอาจจะต้องฉีดยาให้ต่อมเหงื่อตรงนั้นมันหายไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันไม่ให้มันชื้นแล้วก็เกิดปัญหา หายใจไม่ค่อยอิ่มหายใจแล้วเหนื่อยเคยเห็นคลิปเขาบอกว่าจมูกคดเพราะมี HAM จริงหรือเปล่าถ้าคนที่เขาเป็นแล้วหายใจเข้าทางจมูกแล้วเหนื่อยแล้วมีปัญหางั้นนะครับอาจจะจริงแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเกิดเพราะว่าเหตุผลนี้นะครับอายุ19เส้นขนที่ขาเป็นงอกแล้วก็ที่แขนผิดปกติหรือเปล่าลง Collin ทุกวันแล้วก็ที่ขามีเหมือนก้อนไขมันเล็กๆกดไม่เจ็บอะไรไม่ได้อันตรายอะไรครับก้อนไขมันเล็กๆถ้ากดไม่เจ็บแล้วถ้ามันแน่ใจว่าเป็นก้อนไขมันคือก้อน Lipoma เนี่ยไม่ต้องทำอะไรกับมันไม่ได้อันตรายอะไรนะครับแต่ขนเป็นงอกเนี่ยคือถ้ามัน
ถ้างอกทั้งแขนเลยอันเนี้ยมีปัญหานะครับอาจจะต้องไปดูซิว่าผมงอกด้วยหรือเปล่าถ้าผมงอกด้วยแขนก็งอกด้วยอันเนี้ยต้องไปตรวจเทโลเมียร์ความยาวเทโลเมียร์ว่ามันสั้นหรือเปล่าถ้ามันสั้นมากๆเนี่ยแปลว่ามีปัญหานะครับอืมซึ่งถ้าเจอว่ามันสั้นแล้วรักษายังไงอันนั้นต้องถามคุณหมอที่เขารักษาแล้วว่าจำเป็นต้องรักษาหรือยังเพราะว่ายาที่รักษาเทโลเมียร์สั้นเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ไม่มีผลข้างเคียงและผลข้างเคียงมันเยอะเสียด้วยดังนั้นบางทีอาจจะไม่คุ้มค่าที่จะใช้การรักษาถ้าเป็นไม่รุนแรงนะครับ Bipolar 10 กว่าปีมีโอกาสรักษาให้เป็นปกติได้หรือเปล่าอ่าอาจจะเท่านั้นนะครับส่วนมากแล้วถ้าเรากินยาก็ต้องกินไปตลอดชีวิตในคนพวกนี้เพราะเมื่อไหร่ที่คุณหยุดกินอาการ Bipolar คุณก็จะออกมาใหม่นั่นแหละครับนะ CrowdStrike โดนที่โรงพยาบาลก็โดนนะครับเป็นปกติมันก็โดนกันทุกที่ที่เขาใช้คอมพิวเตอร์ที่มีการอัปเดตนะครับ คุณจีนี่ไปคุณจีทั้งหมด6ตัวเนี่ยไปใช้ปากเลียอวัยวะเพศหญิงมาเมื่อวานนี้อันตรายหรือเปล่าเช่น HIV ซิฟิลิสอันตรายครับมันก็ติดต่อได้ HIV เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไรถ้าคุณไม่มีแผลที่อยู่ในปากนะครับแล้วแผลที่อยู่ในปากไม่จำเป็นจะต้องเป็นแผลที่คุณรู้สึกเจ็บไม่จำเป็นต้องเป็นแผลที่คุณเห็นได้นะเป็นแผลเล็กๆที่คุณมองไม่เห็นมันก็ติดได้แล้วครับแต่ HIV นี้เสี่ยงค่อนข้างมากนะค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับซิฟิลิสนี่แน่นอนต่อให้คุณไม่มีแผลคุณก็ติดได้นะครับอา แล้วก็พวกเชื้อเริมนะครับเชื้อเริมเนี่ยไม่ต้องมีแผลเลยครับติดได้ทันทีเลยติดแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นไปตลอดนะครับหรือพวกเชื้อ HPV ที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกถ้าคุณติดเข้าไปทางนั้นก็มันก็อยู่กับคุณตลอดชีวิตเมื่อไหร่ที่คุณภูมิตกปุ๊บคุณก็จะกลายไปเป็นมะเร็งในช่องปากได้นะครับเป็นธรรมดาดังนั้นมีความเสี่ยงเสมอครับ ไทรอยด์เป็นพิษทำให้เกิด stroke แอดมิตโรงพยาบาลติดโควิดและต่อด้วยหายใจไม่อิ่มหัวใจไม่ปกติมีความเชื่อว่าอยากจะมีเครื่องช่วยหายใจสร้างออกซิเจนที่หายใจไม่อิ่มให้ฟังตามหมอเขาบอกดีกว่านะครับความเชื่อส่วนตัวของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรในกรณีนี้นะครับให้ฟังตามที่หมอเขาแนะนำว่าจำเป็นจะต้องใช้หรือไม่ต้องใช้นะครับเป็นภูมิแพ้ที่ตาไปทำ Skin Test เจาะเลือดอันไหนที่แนะนำ ก็ได้ทั้งคู่นะครับแต่ปกติเราก็ทำ Skin Test กันนะครับหาสารที่แพ้ช่วยได้เยอะหรือเปล่าช่วยได้เยอะครับอาหาร High Histamine คืออาหาร High Histamine มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับอืมเราต้องไปรู้ก่อนว่าเราแพ้อะไรแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่เราแพ้มันก็จะดีที่สุดนะครับ OCD รักษายังไงใช้ยาร่วมกับการทำจิตบำบัดนะครับแค่นั้นเลยตรงๆง่ายๆแต่ทำยากนะครับต้องไปหาคุณหมอทางด้านจิตเวชให้เขาเป็นคนแนะนำเราเพิ่มเติมนะครับ แนะนำทาน NMN Supplement หรือเปล่าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องบัดเจตคุณจะทานไปทำไมอะนะครับอืมก็ต้องบอกอย่างงี้ก่อนข้อมูลเรื่อง NMN มันไม่ได้ชัดขนาดนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจว่ามันไม่ได้ชัดขนาดนั้นแล้วคุณจะกินแล้วคุณไม่มีมะเร็งอยู่ในร่างกายกินไปเลยครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าคุณมีมะเร็งในร่างกายแล้วคุณกิน NMN ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมข้อแรกคุณกำลังเล่นกับผลประโยชน์ซึ่งไม่แน่ไม่นอน ในขณะเดียวกันคุณก็เล่นกับผลโทษที่คุณก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันดังนั้นทั้ง2ทางไม่ว่าประโยชน์หรือโทษอะมันไม่แน่ไม่นอนทั้งคู่นะครับถ้าคุณอยากจะกินคุณก็ต้องเข้าใจตรงนี้ถ้าคุณจะกินแล้วบอกว่ากินแล้วมันดีแน่ๆเลยอะอย่างเงี้ยคิดผิดแล้วแต่ถ้าเกิดคุณกินเพราะว่าหวังว่ากินแล้วมันอาจจะดีก็ได้อาจจะแปลว่ามันก็อาจจะออกมาไม่ดีหรือมันอาจจะดีก็ได้ถ้าคุณยอมรับตรงนี้นะคุณกินไปเลย ส่วนผลเสียของมันก็คือผมเคยทำคลิปไปแล้วถ้าคุณมีมะเร็งอยู่ในร่างกายเนี่ยทางทฤษฎีมันอาจจะทำให้มะเร็งตัวนั้นน่ะโตเร็วขึ้นอาจจะนะแปลว่ามันอาจจะไม่ได้โตเร็วขึ้นก็ได้หรือมันอาจจะโตเร็วขึ้นก็ได้เช่นกันนั้นคุณก็ต้องเล่นกับความไม่แน่นอนทั้งทางโทษและทางประโยชน์ถ้าคุณรับตรงนี้ได้คุณกินไปเลยครับนะครับวันละ1กรัมนะครับเลเซอร์รักษานอนกรนหายขาดไหมครับไม่ครับ ก็มะเร็งต่อมน้ำเหลืองตรงคอตอนนี้อาการแพทย์เราบล็อกมันไม่ให้แพร่กระจายได้หรือเปล่าไม่ได้ครับตุ่มน้ำพองกินสเตียรอยด์วิตามินดีแคลเซียมคาร์บอเนตนาน3ปีแล้วจะอันตรายไหมครับอันตรายได้ครับดังนั้นต้องติดตามการรักษากับคุณหมอเขาใกล้ชิดนะครับแล้วอย่าหยุดยาเองเด็ดขาด
เมื่อไรเราหยุดยาเองพวกนี้แหละที่อันตรายนะครับ Plant based ดีไหมเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อถ้าอยากจะกินก็กินได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเจ็บท้องด้านขวาใต้ชายโครงเป็นอะไรได้บ้าง เป็นอะไรก็ได้ครับที่ต้องไปตรวจกับหมอนะครับไม่ใช่เราเดาเองนะเช่นถุงน้ำดีอักเสบท่อนำน้ำดีมีการทำงานผิดปกตินะครับตับอักเสบโรคกระเพาะโรคลำไส้นะครับนิ่วที่อยู่ในไตตรงบริเวณกรวยไตนะครับก็จะมีอาการปวดบริเวณแถวนั้นได้นะฮะหรือท้องผูกที่มีอุจจาระไปอุดกั้นบริเวณที่อยู่ตรงท้องด้านบนขวาก็เป็นได้เหมือนกัน แต่ผมจะไม่สามารถตอบได้ว่าคุณเป็นอะไรในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับอาจจะอันตรายก็ได้หรืออาจจะไม่อันตรายก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าไปหาหมอแล้วเขาซักประวัติคุณแล้วเขาเจออะไรแล้วมีอะไรที่น่าสงสัยน่ากังวลนะครับกินผงชูรสทำให้เขาเสื่อมไม่จริงครับติดตามผมกล้าได้กล้าเสียผมก็ไม่ได้กล้าได้กล้าเสียเท่าไหร่หรอกครับอืมเผลอๆถ้า5-1ก็สู้ไม่ถอยจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งไม่ผมมันจะเป็นพวกขี้โกงหน่อยๆนะครับ ถ้า5-1อะผมจะลมอยู่คนเดียววิธีในการต่อสู้กับคนหมู่มากเนี่ยถ้าคุณดีที่สุดคือหนีนะครับตุ๊บสักตุ๊บหนึ่งแล้วก็รีบวิ่งหนีเสียแต่ถ้าคุณหนีไม่ได้เนี่ยเวลาเจอ5คนรุมเนี่ยให้คุณจัดการ1คนเลือกสักคนหนึ่งใครก็ได้แต่พยายามเลือกคนที่ดูเป็นหัวหน้าของทั้งหมดแล้วคุณจัดการคนคนนั้นน่ะแล้วอย่าไปวอกแวกเขาล้มไปแล้วให้คุณซ้ำนะครับ ถ้ามีคนมาจับคุณมาคนมาต่อยคุณไม่ต้องสนใจเขาให้สนใจไอ้คนคนนี้คนเดียวนะครับคนคนนี้คนเดียวเลยนะเอาให้มันแบบแย่ไปเลยอะนะฮะแล้วเล็งจุดตายเสมออย่าไปต่อยมั่วอย่าไปคิดจะต่อยแต่หน้านะครับอันนั้นไม่มีประโยชน์นะครับเราไม่ใช่นักมวยเราไม่แม่นพอที่จะต่อยหน้าคนได้ตลอดเวลานะครับเวลาต่อยคนต้องต่อยในที่ที่แบบมันทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แล้วเป็นเป้าใหญ่ๆหน่อยเช่นลิ้นปี่นะครับ นะตรงนี้มันใหญ่กว่าหน้าตั้งเยอะนะตัวมันต้องมาเริ่มเทิมมันก็ต่อยตรงนี้แล้วกันนะครับหรือถ้าใครคิดว่าตัวเองหมัดหนักพอต่อยตรงกลางหน้าอกตรงนี้เลยบางทีหัวใจหยุดเต้นตายไปเลยก็มีนะเหมือนที่ผมเคยวิเคราะห์เรื่องของกรณีนักเบสบอลคนหนึ่งโดนไอ้ลูกเบสบอลเนี่ยอัดตุ้มเดียวแต่อีกคนหนึ่งโดนลูกบอลอัดนะฮะหัวใจหยุดเต้นเรียกว่า commotio cordis นะครับหมัดเราเนี่ยถ้าแรงพอต่อยตรงหัวใจเนี่ยหยุดไปเลยเหมือนกันนะครับ ต้องเอาคนหนึ่งให้มันแน่นิ่งไปเลยแล้วที่เหลือมันจะกลัวเราเองแล้วเราจะได้มีโอกาสรอดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอย่างนี้เราต่อยคนนี้ตุ๊บหนึ่งอีกคนนึงตุ๊บหนึ่งอันนี้ก็ไม่รอดแง่ๆเลยนะฮะแต่ถ้าให้ดีหนีก่อนครับจะดีที่สุดนะฮะขอบคุณคุณชนกชนนะครับที่สนับสนุนมานะครับคุณชนาทิพย์บอกว่าหนอกแค่แขนขาก็ถ้าไม่มากก็ไม่เป็นอะไรครับไม่ต้องทำอะไรหลานดื่มน้ำใส่น้ำแข็งตลอดเวลาไม่เป็นไรครับสามารถดื่มได้นะผมก็ชอบกินน้ำใส่น้ำแข็งถ้าเวลาที่อากาศมันร้อนนะครับ Redox Signaling Molecule แนะนำให้ทานไม่ต้องทานนะครับไม่มีประโยชน์นวัตกรรมใหม่ของโลกไม่ใช่ครับมันมีมานานแล้วแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาแต่ถ้าคุณอยากจะทานก็ได้ครับนะถ้าถามผมไม่ทานครับถ้าถามว่าผมจะซื้อให้แม่ไหมไม่ซื้อครับนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อย่างที่ผมบอกอะเป็นคนใจบุญสุนทานอยากจะทำบุญนะครับเพื่อทำให้ผู้ขายเขาได้มีชีวิตที่หรูหราอยู่สบายนะครับมีเงินเยอะๆนะก็ทำได้นะครับคุณก็ถือเสียว่าคุณทำบุญให้เขาไปแล้วก็ใช้นวัตกรรมของเขาเขาก็จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งที่เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้เขามีชีวิตที่ดีผมก็มองว่ามันเป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับก็ลองทำดูนะครับ ใช้ CPAP รู้สึกหายใจไม่เต็มปอดทำให้กลัวแก้ยังไง
ต้องตั้งเพิ่มเพื่ออะไรเพิ่มหรือเปล่าต้องตั้งเครื่องเพิ่มผมเคยทำคลิปเรื่องพวกนี้ไปแล้วหลายคลิปมากเลยทั้งคลิปเก่าคลิปใหม่ต้องย้อนกลับไปดูนะครับแต่ถ้ามีอาการแบบนี้วิธีแรกคือโทรบอกหมอเขานะครับว่าเรามีอาการแบบนี้แล้วเขาจะดูว่าความดันของเรามันต้องปรับอะไรบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันต้องมาแย่งต้องนั่งแยกก่อนว่าที่หายใจไม่อิ่มเนี่ยมันหายใจเข้าไม่อิ่มหรือหายใจออกไม่ได้เพราะ2แบบเนี้ยแก้ด้วยวิธีคนละวิธีกันเลยนะครับ ฝ่ามือลอกหนังหลุดมาเป็นแผ่นบางครั้งมีเลือดซึมด้วยเป็นมา2 ปีอันเนี้ยแพ้อะไรสักอย่างคุณต้องไปจับโดนของที่แพ้อยู่ตลอดเวลาอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วต้องไปหาเอาเองนะบางทีเราไปจับโดนบางทีผงซักฟอกบางทีเป็นยางบางอย่างที่เราจับอยู่เรื่อยๆนะครับยางที่เอาไว้หุ้มพวกมีดพวกอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างที่คุณเอามือจับมันนั่นแหละน่าสงสัยหมดทุกอย่างบางทีก็เป็นเหล็กเป็นพวกอะไรพวกนี้นะครับ อืมนี่แหละที่ต้องไปหาให้เจอถ้าหาให้เจอหลีกเลี่ยงมันซะมันก็จะมีโอกาสหายถ้าไม่แน่ใจไปหาหมอผิวหนังนะครับเขาอาจจะมีการดูแลว่าเอ๊ะของคุณมันเหมือนกับอะไรมากที่สุดซักประวัติดูแล้วมันเป็นอะไรนะครับมีวิธีแก้ความสูงที่แคบที่โล่งกว้างไหมครับมีครับต้องไปหาคุณหมอทางด้านจิตเวชดูนะครับเขาจะได้ช่วยได้นะครับ ทำยังไงให้สมองอยู่ในภาวะ Alpha Brainwave ได้ Alpha Brainwave ก็คือภาวะที่เราตื่นอยู่ตลอดเวลา ก็ทำยังไงให้สมองเราอยู่ในภาวะนำคลื่น Alpha Wave คุณก็ตื่นครับ ตื่นแค่นั้นเลยแล้วก็อย่านอนนะครับถ้าคุณตื่นอยู่ Alpha Wave มันอยู่ในหัวคุณตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าคุณนอนปุ๊บมันจะกลายเป็น Delta Wave ได้นะครับ CT MRI ห่างกัน7 วันอันตรายหรือเปล่าไม่อันตรายครับทำทุกวันก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับถ้ามันมีเหตุผลที่จำเป็นจะต้องทำ หายใจไม่อิ่มส่วนมาก pulmonary embolism จริงไหมครับปลอมครับไปได้ยินมาจากไหนอันนี้เป็นความรู้ที่ผิดแบบมหันต์มากมายไม่ใช่ผิดธรรมดาด้วยผิดแบบมากๆด้วยนะครับแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ทุกเคสนะทุกคนที่หายใจไม่อิ่มก็ต้องทำ CT สแกนปอดแล้วฉีดสีทุกคนทั่วโลกสิที่หายใจไม่ออกแย่พอดีครับอย่างนั้นนะครับหมอโดนทำร้ายไม่ได้โดนทำร้ายอะไรครับปกติดี แต่เด็กๆเวลาที่ผมชกต่อยกับใครแล้วโดนรุมเนี่ยผมจะจัดการอยู่คนเดียวนะครับมันเป็นวิธีเอาตัวรอดที่ดีที่สุดถ้าเกิดคุณไปสมมุติคุณโดนแบบ5-1อย่างเงี้ยคุณต่อยคน5คนคุณไม่ชนะหรอกแต่ถ้าเกิดคุณเอาคนหนึ่งใน5คนที่ดูเป็นหัวหน้าเนี่ยเอาให้ตายไปเลยเนี่ยคุณจะมีโอกาสชนะได้นะคือต่อยแล้วเขาลงไปนอนแล้วอย่างผมเล่าให้ฟังเคสที่ผมทำก็คือต่อยเขาไม่ชนะเนี่ย5 คนรุมเราแพ้อยู่แล้วเราตัวเล็กๆนะแต่ถ้าคุณอัดคนเดียวอะ ต่อยเขาล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วก็ซ้ำแล้วเตะหน้าเขาเตะไปเตะตัวเตะหน้าเตะตัวเตะหน้าจนกระทั่งแบบเขาร้องขอชีวิตหน้าเขาเลือดออกฟันเขาหลุดอะไรเงี้ยตาเขาบวมปิดแล้วเนี่ยหายใจไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยไอ้คนข้างหลังเนี่ยมันจะเห็นเราว่าเฮ้ยไอ้นี่มันบ้าเลือดมากเลยมันน่ากลัวเป็นหมาบ้าแล้วอะเดี๋ยวไอ้คนนี้จะตายหรือเปล่าเราหันไปเราก็มองตาของฝั่งใส่มันไอ้4 คนที่เหลือมันจะไม่กล้ามาแตะเราเลยอะมันจะรู้สึกว่าไอ้คนเนี้ยบ้ามากแล้วอะ มันยอมมันทุกอย่างแบบต่อยมันดึงมันก็แล้วทำแล้วมันก็แล้วมันไม่สนใจเลยอะมันทนความเจ็บปวดมากแล้วมันจะลุยคนนี้คนเดียวอย่างเดียวอะนั่นแหละวิธีทำให้คุณรอดจากสถานการณ์พวกนี้ที่โดนรุมนะถ้าคุณหนีไม่ได้นะถ้าคุณหนีได้หนีอย่าไปสะเอะอยู่ตรงนั้นเพราะว่าโอกาสที่คุณจะแย่ในโลกปัจจุบันมันเยอะเกิด5 คนนั้นมีปืนคุณตายแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณแบบหนีไม่ได้ยังไงก็ต้องลุยสักคนหนึ่งอยู่ดีนั่นแหละครับ อืเคยเป็นสุขใสแล้วตอนเด็กถ้าอยากไปฉีดวัคซีนสุขใสอีกจะเสริมภูมิไหมไม่ครับเป็นแล้วไม่ต้องฉีดเสริมภูมิแต่ต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัฏนะครับปวดเข่ากินอะไรช่วยบำรุงเอ็นเข่าได้ไหมไม่ได้ครับมันไม่มีอะไรที่ไปช่วยบำรุงเอ็นเข่าได้ครับผ่าลิดสีดวงไปแล้ว4 ปีก็มีของใหม่ขึ้นมาเกิดจากที่เย็บคราวก่อนหลุดได้หรือเปล่าไม่ได้ครับน้องซื้ออาหารเสริม TMG มาให้ทานมันคืออะไรเหรอครับผมควรทานไหมถามน้องเลยครับว่าทำไมถึงซื้อมาให้แล้วกินทำไมนะครับ ของที่ปกติใครก็เอามาให้เราหรือว่าเราไปได้ยินมาว่าดีอะหาข้อมูลก่อนเลยว่าดียังไงนะครับอืมพวกนี้มันก็เขาเชื่อว่ามันไปช่วยเรื่องของ Mitochondria ทำให้มันทำงานได้ดีขึ้นแต่ว่าจริงหรือเปล่าไม่มีใครตอบได้นะ
การทดลองกับการกินกับคนจริงๆเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับมันจะได้ประโยชน์หรือเปล่าแต่มันก็ไม่ได้อันตรายถ้าอยากจะกินอะไรก็กินได้นะครับตรวจทุกโรคแล้วไม่เป็นอะไรไม่มีทางตรวจทุกโรคได้ครับในโลกเราไม่มีใครตรวจทุกโรคดังนั้นคำเนี้ยมันแปลว่าคุณตรวจไม่ตรงกับที่คุณเป็นมากกว่า คุณ Lambour บอกว่าตรวจทุกโรคแล้วไม่เป็นดังนั้นแก้ไขคำพูดแรกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะตรวจทุกโรคนะครับแต่หายใจไม่อิ่มเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าอาจจะเป็นได้นะครับและหายใจไม่อิ่มก็เป็นจากความวิตกกังวลคิดมากก็ได้ยิ่งถ้าเกิดคนไหนที่กังวลแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็กังวลอันนั้นก็กังวลไอ้คนเนี้ยส่วนใหญ่อาจจะมีปัญหาเรื่องหายใจไม่อิ่มได้ไม่ได้แปลกอะไรนะครับส่วนบางคนก็มีกรดไหลย้อนซึ่งถ้าอาการเข้ากับกรดไหลย้อนก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินซึ่ง มันจะต้องทำไปตลอดชีวิตเมื่อไหร่คุณเผลอเดี๋ยวมันก็เป็นอีกนะครับดังนั้นก็ต้องกลับไปดูด้วยนะครับว่าคุณเป็นแบบไหนปวดอุดกั้นเรื้อรังออกแรงหายใจตลอดเวลามีการปวดสะบักเรื้อรังหลายปีไม่ทราบว่ามันเกี่ยวกันไหมครับเกี่ยวครับแต่ว่ามันก็ทำยังไงกับมันไม่ได้นะเพราะว่ามันขึ้นอยู่ว่าเราใช้กล้ามเนื้อในการหายใจแบบมากกว่าปกติมันก็เลยมีอาการปวดขึ้นมาได้นะครับไซนัสกับกรดไหลย้อนเป็นพร้อมกันได้ไหมครับได้ครับให้คีโมมาผลเหน็บชาไม่หายสักทีมีวิธีแก้ไหมไม่มีครับ เหน็บชาจากคีโมเนี่ยบอกเลยว่าไม่หายนะครับต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิตนี่แหละแต่ถ้าโชคดีบางคนมันจะดีขึ้นนะครับบางคนมันจะไม่ดีขึ้นอย่างน้อยๆที่เราพอทำอะไรได้หน่อยก็คือการใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเรื่อยๆเช่นมือชาจับอะไรบีบลูกบอลบ้างบริหารมือบ้างอย่างเงี้ยอาจจะพอช่วยได้แต่ยาอาหารเสริมไม่มีตัวไหนที่ช่วยได้สักตัวเลยนะครับจะบอกไว้ก่อน มันต้องยอมรับข้อนี้ให้ได้เสียก่อนเพราะถ้ายอมรับไม่ได้เนี่ยคุณก็จะหาอะไรไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายมันก็จะไม่ได้ผลแล้วเราก็จะเครียดว่าทำไมมันถึงไม่ได้ผลสักทีมีหมอทำอะไรให้ได้ไหมนะครับมันเป็นความจริงของโลกเราเนาะคือมันเป็นเช่นนั้นของมันเองมันก็ไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้นะครับถ้าเรายอมรับอะไรพวกนี้ได้มันอย่างน้อยมันก็ลดความเครียดเราไปหน่อยหนึ่งนะครับ เลือดจางกินโฟลิกอยู่ต้องกินธาตุเหล็กคู่ด้วยไหมครับไม่ครับเลือดจางคุณต้องหาเหตุผลก่อนผมเคยตอบไปแล้วทำคลิปไปแล้วด้วยนะครับเรื่องโลหิตจางถ้าการกินธาตุเหล็กผิดมันก็จะมีปัญหากับร่างกายได้นะครับดังนั้นต้องรู้ก่อนว่าทำไมถึงโลหิตจางถ้าคุณโลหิตจางเพราะขาดธาตุเหล็กคุณก็ต้องกินธาตุเหล็กแต่ถ้าเกิดคุณโลหิตจางเพราะว่าไม่ใช่ขาดธาตุเหล็กกินเข้าไปไม่หายครับจะได้ผลข้างเคียงของธาตุเหล็กมาแทนนะฮะเน็ตไอดอลจีนตายคาไลฟ์สดไม่ได้ดูครับ ผู้สูงอายุที่ติดเตียงมีแผลเล็กๆจากผู้ที่ดูแลทำความสะอาดกระดาษบาดแผลเล็กมากแต่เลือดไหลไม่หยุดทำแผลโดยใช้ผ้าก๊อซกดไว้1 วันแล้วเลือดยังไม่หยุดแบบนี้ปกติไหมไม่ได้ปกติครับแต่วิธีที่ทำให้มันหยุดน่ะมันมีอยากรู้เปล่านี่เลยครับไปเอาวาสลีนมาทาปื้ดลงไปบนแผลแค่นั้นเลยครับเป็นการอุดแผลไว้เลยนะในทางการแพทย์เราจะมีอันหนึ่งเรียกว่า Vaseline Gauze นะครับเป็นกอซที่ชุบ Vaseline เราเอานั่นน่ะแปะก็ได้นะครับกดให้มันมีให้มีน้ำหนักกดไว้หน่อยนะครับวิธีก็คือเราเอา Vaseline เนี่ยทาป้ายแผลที่โดนกระดาษบาดเนี่ยแหละทาไว้ตรงกลางใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาผ้าก๊อซมาอันหนึ่งอันขนาดเท่าเนี้ยม้วนพับๆให้มันเล็กลงพับ4ทบให้มันเล็กๆลงเอาไปกดไว้ตรงที่เรามี Vaseline แปะใช่ไหมแล้วผ้าก๊อซอันใหญ่แปะทับลงไปอีกทีหนึ่ง ทำแบบเนี้ยมันจะทำให้ตรงบริเวณแผลเนี่ยมันมีวัสลินแปะอยู่เลือดก็จะไม่ออกใช่ไหมแล้วมีก้อนก๊อซที่เราพับ4ทบเนี่ยไปกดตรงกลางแล้วเราก็เอาผ้าก๊อซปะไว้ข้างบนหลังจากนั้นเราก็ติดเทป2ข้างให้เหมือนกับตรงกลางมันมีอะไรไปกดโดนแผลอยู่ตลอดเวลามันก็จะเป็นการหยุดเลือดไม่ให้มันไหลนะฮะแต่ถ้าทำอย่างนี้แล้วมันยังไหลอยู่อีกอันนี้ไปหาหมอดีกว่านะครับ ทำไมมะเร็งตับอ่อนถึงมีคนรอดชีวิตน้อยกว่าชนิดอื่นเพราะว่ามันไม่มีอาการระยะแรกครับมันจะเจอก็เจอระยะท้ายแล้วเท่านั้นนะครับดังนั้นโอกาสรอดมันจะต่ำกว่าปกติแล้วมันก็ไม่มีวิธีในการคัดกรองมะเร็งตับอ่อนด้วยนะครับตายค่ากรองของเสีย32สามารถทำเอกซเรย์โดยไม่ฉีดสีได้หรือเปล่าไม่ฉีดสีก็ได้อยู่แล้วครับแต่ถ้าสิ่งที่จำเป็นจะต้องดูเนี่ยมันต้องใช้สีในการตรวจมันไม่ฉีดสีมันก็จะไม่เห็นครับอืม
ไมเกรนเรื้อรังทำยังไงดีไปฟังคลิปที่ผมพูดเรื่องของไมเกรนครับเพราะว่าถ้ามันเป็นบ่อยเนี่ยอาจจะต้องใช้ยาในการป้องกันไมเกรนยาป้องกันหมายความว่าวันที่คุณไม่ปวดก็ต้องกินแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าอะไรที่ไปกระตุ้นไมเกรนต้องหลีกเลี่ยงในสิ่งเหล่านั้นนะครับถ้าเราไม่สามารถเลี่ยงในสิ่งที่ทำให้เกิดไมเกรนได้มันก็จะเป็นอยู่เรื่อยๆเช่นบางคนนอนไม่พอไมเกรนมากินข้าวไม่พอไมเกรนมาถูกไหมครับแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกนี้อืมไอ้เรื้อรังทำไงให้หายในคนสูงอายุกินยาทุกอย่างแล้วหาเหตุผลก่อนเลย ถ้าไม่หาเหตุผลเนี่ยตอบไม่ได้การกินยาแก้ไอเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุแต่มันไม่ได้บอกว่าต้นเหตุมันคืออะไรนะครับดังนั้นคุณจิตรเลิศต้องหาเหตุผลมาบอกผมให้ได้ก่อนว่าทำไมถึงมีอาการไอเรื้อรังนะครับแล้วผมเคยทำคลิปเรื่องไอเรื้อรังไปแล้วว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับในคนสูงอายุที่เพิ่งมาเป็นเนี่ยแล้วตรวจเอ็กซเรย์ปอดปกติดีตรวจการทำงานของปอด PFT แล้วปกติดี และแน่ใจว่าไม่มี PM 2.5อยู่ในบ้านเลยสักนิดเดียวนะตอนนอนไม่มีลมไม่มีอะไรเป่าโดนหน้าไม่มีแอร์ที่หันมาไม่มีพัดลมที่หันมาแล้วของในห้องคือในห้องเนี่ยมีแค่เตียงกับหมอนจบไม่มีของอะไรอยู่ในห้องที่มันจะวางไว้ไม่มีหนังสือไม่มีของที่มันเก็บฝุ่นไม่มีผ้าม่านอยู่ในห้องไม่มีฝุ่นที่จะมาโดนเขาได้แน่ๆมีเครื่องดักฝุ่น PM 2.5อยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วและยังเป็นนะไปดูเลยว่าเป็นบ่อยตอนไหนบางคนเป็นจากการสำลัก คนแก่เนี่ยสำลักง่ายแล้วก็จะไอเรื้อรังแล้วมันก็ไม่หายจนกว่าจะไปแก้ไขเรื่องการสำลักเรื่องของกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนเนี่ยวิธีในการตรวจเนี่ยมันยากนะมันต้องใส่สายอันหนึ่งเข้าไปในจมูกลงไปในกระเพาะเราแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะ24ชั่วโมงแล้วเอามาตรวจซึ่งประเทศไทยไม่ค่อยมีคนทำกันแต่ถ้าอยากจะแน่ใจ100%ว่าคุณเป็นหรือไม่เป็นกรดไหลย้อนมันต้องทำวิธีนี้ครับนะฮะแล้วแก้ไขยังไงผมทำคลิปไปแล้วต้องไปฟังคลิปนั้นดูนะซึ่งอันนี้ก็ทำให้ไอเรื้อรังได้ บางคนหลอดลมไวเกินก็จะไอเรื้อรังได้ ซึ่งพวกนั้นก็ต้องไปตรวจพิเศษอย่างที่ผมบอกไปนะครับงั้นก็ต้องลองไปดูแล้วกันว่าของคุณเป็นกรณีไหนนะครับปวดหัวเป็นไข้ทำไมไข้ลงแล้วยังปวดหัวอยู่การปวดหัวกับการเป็นไข้มันไม่ใช่ของที่มันต้องเป็นพร้อมกันครับบางคนเคยเป็นปวดหัวอย่างเดียวไหมโดยไม่เป็นไข้ก็เคยนั่นก็คือข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งซึ่งบอกว่าไข้กับปวดหัวไม่ต้องมาด้วยกันก็ได้ครับนะฮะมันไม่ได้แปลกใจอะไร ทำยังไงให้เลิกกังวลกลัวว่าสุขภาพจะไม่ดีถ้ามีอาการแปลกๆแล้วกลัวเป็นโรคพบจิตแพทย์ครับเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าความกังวลของเรามันเป็นเสียทุกเรื่องเนี่ยคิดไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ปกติแล้วนะครับคนเรามันกังวลเรื่องเล็กๆน้อยๆได้แต่ถ้ามันกังวลไปเสียทุกเรื่องนะครับหรือเพื่อนเราอะมันบอกเราว่าเฮ้ยเองทำไมมันจะคิดเล็กคิดน้อยไปเสียทุกเรื่องอันนั้นน่ะแปลว่าคุณคิดเล็กคิดน้อยเยอะเกินไปแล้วแหละมันมากเกินกว่าปกติอันนี้ควรจะพบจิตแพทย์แล้วนะครับ นี้สำคัญมากนะบางคนจะกลัวว่าเฮ้ยฉันไม่ได้บ้าน่ะไม่ได้บ้าไม่ได้เป็นอะไรทำไมฉันต้องเจอจิตแพทย์ก็เพราะอย่างงี้แหละครับบางคนคิดว่าตัวเองปกติเสียด้วยซ้ำไปก็เฮ้ยไอ้สิ่งที่เรากังวลมันก็ถูกต้องแล้วนี่ถ้าขับรถไปแล้วไม่ได้เช็กรถก่อนเดี๋ยวทำไมมันจะเดี๋ยวรถมันเสียกลางทางทำยังไงเอ๊ะถ้ามันเสียแล้วปั๊มน้ำมันมันมีอยู่ตรงไหนมีคนซ่อมยังไงถ้าไปเสียตอนกลางคืนแล้วทำยังไงอย่างงี้ไม่ต้องไปกันพอดีถ้าคุณกังวลทั้งระบบแบบนี้แล้วแบบนั้นน่ะครับที่มันผิดปกตินะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนจะอยู่ใกล้ๆเราแล้วแบบเฮ้ยเอ่อรำคาญอะเองไม่ต้องพูดได้ไหมพูดแล้วมันไม่จบสักทีอย่างเงี้ยแปลว่าเราอะมีปัญหาแล้วแหละเราควรจะพบผู้ช่วยแล้วนะครับขอบคุณคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะครับเคยผ่า ACL มาแล้วนานจะเสื่อมหรือเปล่าไม่เสื่อมครับอืมเคยกังวลเยอะแต่ช่างมันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีบ้างก็ดีแล้วครับ คือบางคนมันเป็นความผิดปกติซึ่งเจ้าตัวคิดว่าปกติอันเนี้ยคือสิ่งที่ลำบากที่สุดนะครับบางทีครอบครัวก็คิดว่าปกติเฮ้ยเอ่อพ่อเขาอะเป็นคนคิดมากอย่างงี้แหละ
เออเป็นคนคิดมากอย่างงี้แหละคิดว่าไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวรอตอนแก่เท่านั้นมันจะเป็นมากกว่าเดิมอีกนะครับแล้วพอแก่แล้วยิ่งแก้ยากใหญ่เลยคราวนี้โอ้ทำไมแก่แล้วมันบ่นจังเลยเว้ยไอ้เรื่องนั้นก็บ่นเรื่องนี้ก็บ่นไอ้นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นะครับกังวลไปเสียทุกอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติของเขาไม่ปกตินะครับพวกเนี้ยถ้าคุณรู้ตัวรีบแก้ตั้งแต่แรกครับโอกาสที่มันจะดีขึ้นน่ะเยอะนะครับแต่ถ้าเราปล่อยไว้แล้วคิดว่ามันธรรมดาเนี่ยมันไม่ค่อยธรรมดานะครับ ขอบคุณคุณจิตรเลิศนะครับที่สนับสนุนมานะครับหายใจมีเสียงวีดอาการแบบนี้เป็นได้เฉพาะโรคหอบหืดหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นโรคหลอดลมไวเกินก็ได้นะครับหรือมีอะไรที่หายใจเข้าไปในปอดแล้วทำให้ปอดมันอักเสบก็ได้เหมือนกันขี้ลืมต้องไปหาหมอเกี่ยวกับสมองหรือเปล่าถ้าเรารู้ว่าเราลืมอะไรเนี่ยไม่จำเป็นนะครับส่วนใหญ่เป็นพวกที่เราอาจจะไม่มีสติในการทำอะไรเสียมากกว่านะครับแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะอย่างงี้เสียด้วยนะครับซึ่งมันฝึกยังไงผมเคยเล่าไปแล้วนะครับต้องไปฟังคลิปเรื่องพวกนั้นดูนะครับ อาการบ้านหมุนพร้อมความดันต่ำเป็นทั้งวันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง เกิดจากยาที่กิน เกิดจากพักผ่อนไม่เพียงพอ เกิดจากโลหิตจาง เกิดจากความเครียดนะครับ เกิดจากการไม่ออกกำลังกายนะครับพวกเนี้ยเป็นเรื่องพื้นฐานที่จะต้องเจอ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นต้องไปตรวจร่างกายดูซิว่าคุณมีโรคอะไรอยู่หรือเปล่าที่ต้องไปหานะครับดูซิต้องมีบัตรประจำตัวไหมครับต้องมีครับแต่บัตรไม่มีรูปแล้วก็ไม่สามารถเอามาให้ดูได้ด้วยนะครับถ้าจะถามแบบนั้นเนาะต้องกินยาประจำวันละ1เม็ดแต่ยาเม็ดเล็กมากเวลาจะแบ่งจะเป็นผงเลยกิน2เม็ด1เม็ดครึ่ง อันนี้ผมต้องถามก่อนเลยว่ายามันชื่อว่ายาอะไรแล้วมันทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้นะมันจะมียาที่มันจะมีเครื่องที่เขาเอาไว้ใช้ตัดยาไปซื้อมาสักอันหนึ่งแล้วก็ใช้ในการตัดยามันจะได้ไม่มีปัญหาดีกว่านะครับเสียงดังในหูในคนอายุน้อยเกิดจากอะไรไปฟังคลิปผมครับมีหลายสาเหตุมากมายเลยต้องไปดูว่าเสียงมันลักษณะเป็นแบบไหนแล้วเกิดจากอะไรบ้างไปฟังในนั้นดูนะครับอืมงั้นตรงนั้นก็ต้องไปลองดูนะครับ ที่ถามเพราะว่าเจอหมอผิวหนังวันเดียวกันหมอดูเท้าแล้วบอกว่าไปหาหมอผิดแผนกควรไปหาหมอ Rheumatoid เหมือนเกาต์หมอกระดูกเขาไม่เชี่ยวชาญเกาต์หมอกระดูกบอกว่าไม่เหมือนเกาต์ผมเลยเป็นหมอกระดูกมา20ปีก็ดีแล้วครับถ้าอย่างงั้นนะถ้าเราไปหาหมอผิดแผนกเราก็ไปหาหมอให้ถูกแผนกถ้าหาหมอ3แผนกแล้วหาอะไรไม่ได้ไปโรงพยาบาลที่มีอาจารย์หมอเลยครับอืม ไปหา rheumatologist เลยจะให้แน่ใจว่าใช่เกาต์หรือไม่ใช่เกาต์เกาต์นี่มันไม่ได้แบบดูกันยากขนาดนั้นนะคือถ้าเกิดมันปวดแบบเกาต์ชัดเจนอะมันชัวร์อยู่แล้วแต่ส่วนถ้ามันไม่ใช่เกาต์แล้วมันแปลกๆเงี้ยอันเนี้ยที่อาจจะเป็นจะต้องใช้หมอทางด้าน rheumatology เจาะข้อมาดูว่าตกลงมันใช่หรือไม่ใช่นะครับการตามอาการมะเร็งต้องตรวจเลือดบ่อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับมะเร็งอะไรนะครับฟังตามที่หมอเขาแนะนำนั่นแหละครับเขาก็จะบอกเราเองนะครับโดยทั่วไปหมอเขาจะสั่งมาเองอยู่แล้วนะ มะเร็งอะไรระยะไหนนะครับสงสัยอะไรบ้างนะครับหมอก็จะบอกเขาเองว่าต้องทำยังไงนะครับคุมความดันได้เฉลี่ย120/80ยังไม่ปกตินะโดยไม่ใช้ยาถ้าออกกำลังกายควรเติมเกลือแร่หรือโซเดียมกลับไหมครับไม่ต้องเติมครับทำแบบเดิมเนี่ยแหละปกติดีแล้วนะครับโปรตีนจากไข่สามารถแทนเนื้อสัตว์ได้หรือเปล่าถ้าหลานไม่ชอบกินเนื้อสัตว์มันก็ทดแทนกันไม่ค่อยได้หรอกครับเพราะไม่ฉะนั้นเราต้องกินไข่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เราลองเปลี่ยนชนิดเนื้อสัตว์ดูสิ เช่นลองเป็นเนื้อปลาดู เนื้อแกะเนื้อปลาเนื้อหมูอะไรเงี้ยหรือตัวอะไรก็ได้ที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยลองเอาให้หลานมาลองกินดูก่อนนะครับกินเบนโซมานานเคย abuse แอลกอฮอล์ปัจจุบันมีความจำผลกับความจำระยะสั้นพบหมอสมองให้หายได้ไหมครับไม่ได้ครับมันไม่มียาอะไรที่จะช่วยเรื่องของความจำถ้าเราเคย abuse แอลกอฮอล์มาถ้าสมองส่วนไหนมันเสียจากแอลกอฮอล์แล้วเสียแล้วเสียเลยครับมันไม่มีทางกลับมาได้นั่นแหละถึงเราถึงบอกว่าเฮ้ยอย่าไป
อย่าไปให้มันกินแล้วกันตั้งแต่แรกถ้ากินไปแล้วมันช่วยไม่ได้แล้วแต่ยังโชคดีที่หยุดมาได้ทันทีเนี้ยพอใช้ Benzodiazepine มาก็ต้องพยายามเลิกมันให้ได้นะครับเพราะถ้าเลิกไม่ได้มันไม่มีทางหรอกครับที่ความจำมันจะกลับมาดีที่เหลือคือทำเหมือนคนทั่วไปครับออกกำลังกายถูกไหมออกกำลังกายนอนให้เพียงพอนะฮะทานอาหารให้สมดุลลดความเครียดเนี่ยอันนี้ต้องทำแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ฝึกเรื่องของสติซึ่งผมเคยพูดวิธีในการฝึกความจำไปแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างไปฟังคลิปพวกนั้นดู มีไลฟ์ไปแล้วด้วยนะครับดังนั้นต้องไปฟังเรื่องพวกนั้นซึ่งผมตอบคำถามพวกนั้นไปค่อนข้างจะเยอะดังนั้นเราจะถ้าอยากรู้ก็ลองไปฟังดูแล้วกันนกพิราบทำรังมีขี้เยอะแยะเลยอันตรายมากอันตรายได้ครับกินขมิ้นชันก่อนนอนทุกวันเป็นไรไหมครับไม่น่าเป็นนะครับร่วมเพศทางทวารหนักคุณทรีโวมีร่วมเพศทางทวารหนักกับใครนะครับก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นลินสีดวงหรือเปล่าไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นลินสีดวงครับแต่มันอาจจะทำให้ลินสีดวงที่เป็นมันแตกนะครับ มันแตกได้ความเสี่ยงต่อการเป็นลินสีดวงคือการที่เรามีความดันเพิ่มขึ้นในช่องท้องเช่นคนที่ท้องผูกมากๆนะครับคนที่อ้วนคนที่ตั้งครรภ์คนที่มีโรคตับเรื้อรังที่เป็นตับแข็งพวกเนี้ยมันจะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นลินสีดวงนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะ Pulse ต่ำเกิดจากการออกกำลังกายได้เปล่าไม่น่าได้ครับ น้ำวุ้นตาในเสื่อมปัจจุบันไม่สามารถรักษาได้ครับยังไม่สามารถป้องกันให้มันเป็นมากกว่าเดิมได้เลยนะในปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นอย่างดีเราก็แค่ดูแลสุขภาพตาโดยทั่วไปคือไปตรวจตามที่หมอเขาแนะนำเขาบอกอะไรมาเราก็ทำนะครับเจอแสงจ้าเราก็ต้องใส่แว่นตาดำออกไปแล้วก็อย่าจ้องอะไรนานๆนะฮะทำได้แค่นี้เลยนะฮะที่เหลือคือโรคประจำตัวต่างๆที่เรามีก็ต้องรักษาถ้าเรามีการตรวจสุขภาพลูกตาประจำก็จะได้รู้ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมแทรกซ้อนมาเราต้องแก้ไขหรือยังนะครับ ท้องผูกหลายวันกินไฟเบอร์มะขามหรือยาถ่ายปลอดภัยกว่ากันทั้งคู่อะปลอดภัยเหมือนกันนะครับกินได้หมดกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังมานานแล้วมีวิธีรักษาแบบไหนต้องไปดูว่าเป็นโรคอะไรครับถ้าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบจากการที่เราเคลื่อนไหวตัวผิดปกติก็ต้องไปแก้ไขการเคลื่อนไหวตัวผิดปกติต้องไปเรียนรู้วิธีในการเคลื่อนไหวร่างกายใหม่หมดตั้งแต่แรกนะครับถ้าเป็น Fibromyalgia ก็ต้องใช้ยาทางด้านของโรคจิตเวชร่วมไปกับการดูแลด้วยหมอทางด้านโรคข้อนะครับแล้วก็ทางด้านจิตเวชพร้อมกันนะครับถ้าเป็น Fibromyalgia ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วเรื่อง Fibromyalgia อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปฟังดูว่าอาการคุณเหมือนหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบจากพันธุกรรม อันเนี้ยต้องมาดูแล้วว่าเป็นชนิดไหนบางชนิดใช้ยากดภูมิบางชนิดใช้ยากดภูมิไม่ได้นะครับบางชนิดไม่หายนั้นต้องไปหาคำตอบให้ได้ก่อนว่ากล้ามเนื้ออักเสบของคุณเป็นกล้ามเนื้อมัดไหนเป็นบ่อยแค่ไหนเป็นขึ้นลงหรือเปล่าหรือมีโรคอะไรกันแน่ถ้าไม่รู้ไปหาหมอแล้วเอาให้รู้นะครับถ้าหาหมอแล้วยังไม่รู้ไปเจออาจารย์แพทย์ในโรงเรียนแพทย์เลยครับแน่นอนมันนานรอนานหาตัวยากไปตอนเช้าได้ตรวจตอนเย็น มันต้องทนนะครับเพราะว่าคุณลองมาทั้งทุกวิธีแล้วมันไม่หายหรือไม่งั้นก็ต้องไปลองสืบดูว่าอาจารย์เขาออกตรวจเอกชนที่ไหนซึ่งการไปหาอาจารย์ที่เอกชนก็แพงหาตัวยากไม่ได้วันนั้นเราจะได้เลยแต่มันต้องทำครับในเมื่อคุณกังวลมากสักขนาดที่แบบเฮ้ยมันไม่หายแล้วก็ต้องไปเจอผู้ที่เชี่ยวชาญเยี่ยมยศที่สุดในโลกนะครับอืม คุณลิเวอร์พูลถาม ECCP External Counter Pulsation Therapy อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าทำไมถึงมีคนมาถามในช่วงนี้กันเยอะ มีคนมาถามหลายคนมากแล้วนะผมก็ตอบไปแล้วด้วยเหมือนกันว่ามันมีประโยชน์ในกรณีที่คุณมีโรคหัวใจขาดเลือดที่เกิดจากเส้นเลือดตีบที่ผ่าตัดไม่ได้ทำสเตนต์ไม่ได้หรือทำแล้วมันยังคงมีอาการเจ็บหน้าอกอยู่ถึงจะมีประโยชน์แค่นี้เลยครับนอกเหนือจากกรณีนี้แล้วไม่มีประโยชน์ครับ ผลของมันถ้ามีคนถามว่าถ้าเกิดว่าเราผ่าได้เราใส่สเตนต์ได้กับให้เราเลือกทำ ECP อันไหนดีกว่าผ่าตัดหรือไม่ก็ทำสเตนต์ครับเราจะไม่เลือก ECP เป็นวิธีแรกนะครับ
ไม่รู้ว่าคุณไปได้ยินมาจากไหนเพราะว่าตอนเนี้ยมีคนพูดกันหลายคนมากแสดงว่ามันต้องมีอินฟลูเอนเซอร์หรือหมอบางคนที่เอาเรื่องเนี้ยมาพูดในรายการอะไรสักอย่างแน่ๆนะครับไม่งั้นคนไม่น่าจะรู้จักการรักษาแบบนี้หรอกนะฮะโรซี่ก็นอนอยู่ครับข้างนอกนะฮะบอกชื่อโรคเป็นภาษาอังกฤษไม่มีชื่อภาษาไทยไม่เป็นไรครับให้เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษมาให้เราชื่อโรคมันควรจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับเพราะเราเรียนกันเป็นภาษาอังกฤษนะดังนั้นหมอเขาบอกอะไรมาให้เขาเขียนมาแล้วก็พิมพ์ตามหมอเข้ามาผมก็จะรู้ว่าอ๋อเป็นโรคอะไรนะครับ อโรมากลิ่นป่าไม้ช่วยในการนอนหลับไหมผมเคยทำคลิปไปแล้วไงครับนะแหมลองไปฟังในคลิปดูแล้วเขาจะบอกไว้อยู่แล้วว่าอะไรนะครับมันคือฮิโนกินะครับหอบคืออาการหนักตอนมีอาการพ่นยากินยาไม่อยู่มารักษาโดยการฉีดสเตียรอยด์เดือนละครั้งอันตรายไหมอันตรายครับมันไม่ควรจะฉีดสเตียรอยด์เดือนละครั้งครับแล้วพ่นยาก็ต้องดูว่าพ่นได้ถูกหรือเปล่าบางคนพ่นแล้วไม่ได้ใช้สเปเซอร์หรือบางคนไม่รู้ด้วยว่าอะไรคือสเปเซอร์ถ้าไม่รู้ว่าอะไรคือสเปเซอร์แปลว่าคุณรักษาผิดทางแล้วครับ ไปเอาสเปเซอร์มาใช้ไปถามหมอมันคืออะไรและให้เขาสอนใช้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันจะต้องมียาพ่นควบคุมซึ่งต้องพ่นทุกวันไม่ใช่ว่าพ่นเฉพาะตอนมีอาการซึ่งคนหลายคนที่หอบหืดควบคุมไม่ได้เนี่ยสาเหตุหลักเลยนะอันดับหนึ่งที่ผมเจอมาคือพ่นยาผิดหรือไม่ฉะนั้นก็ไม่ได้พ่นตามที่หมอเขาแนะนำอันดับหนึ่งเลยนะ อันดับ2มีเหตุผลที่เจออยู่เรื่อยเช่นฝุ่น PM 2.5แล้วไม่ยอมแก้ไขไม่ยอมใส่ N95 ออกนอกบ้านมีกรดไหลย้อนที่ยังไม่รักษามีการหยุดหายใจในขณะหลับที่ยังไม่ได้ตรวจหรือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนอนไม่พอไอ้เนี่ยสุดยอดปัญหาใหญ่ของการเกิดหอบหืดแล้วก็ความอ้วนของพวกเนี้ยเป็นของพื้นฐานที่สุดที่ต้องแก้ก่อนถ้าแก้แล้วมันไม่หายคุณก็ไปทำวิธีอื่นนะครับ มันมีส่วนน้อยมากๆที่จะต้องใช้การรักษาอย่างอื่นเช่นใช้การฉีดยาบางตัวนะครับที่ต้องฉีดไปตลอดแล้วมันก็ไม่ใช่สเตียรอยด์ด้วยนะครับมันจะเป็นยากลุ่มที่เราเรียกว่า biologics นะครับเช่น omalizumab benralizumab นะครับ tezepelumab พวกเนี้ยนะฮะเป็นตัวแปลกหรือDupixent นะครับเนี่ยมันจะมียาพวกเนี้ยนะครับวันนี้ดื่มน้ำชาครับ หมอกระดูกกับรูมาตอยด์ต่างกันยังไงหมอกระดูกคือหมอที่เขาทำการผ่าตัดกระดูกเป็นหลักนะครับหมอโรครูมาตอยด์จะไม่มีการผ่าตัดครับจะเชี่ยวชาญทางด้านโรคภูมิต่อต้านตัวเองแล้วก็พวกโรคข้อโรคภูมิต้านทานพวกเนี้ยเป็นต้นนะฮะหมอกระดูกก็จะไม่เชี่ยวชาญโรคพวกภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองนะฮะคนไม่ชอบกินผักผลไม้กินอาหารเสริมอะไรบ้างไฟเบอร์ครับเป็น HIV แล้ว Bell Palsy มาแล้วประมาณ2 เดือนหมอไม่ให้ยาอะไรมาเพิ่มเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับ มันไม่มียาที่รักษาหน้าเบี้ยวได้นะครับโอกาสฟื้นฟูกลับมาต้องไปทำ rehab ครับใช้ไฟฟ้ากระตุ้นเส้นประสาทหน้าอันนั้นก็คือเป็นสิ่งเดียวที่อาจจะพอทำได้มันไม่มียาที่ทำให้มันกลับมาเป็นปกตินะครับบอกไว้ก่อนเลยนะฮะยาลดไขมันกินนานๆมีผลต่อไตหรือเปล่าไม่มีครับแต่ถ้าไม่กินแล้วปล่อยไขมันสูงนานๆมีผลครับไฮโปไทรอยด์กินยาไฮยูไทรอยด์ตั้งแต่1 เม็ดตลอดชีวิตมีทางรักษาให้หายขาดไหมไม่มีครับต้องกินยาไปตลอดชีวิตถูกต้องแล้วครับ โควิดไปทำลายเส้นประสาทที่ตาทำให้ปวดตาเป็นไปได้ไหมตอนนี้รักษาด้วย PRP ผมยังไม่เคยเจอรายงานนี้นะดังนั้นต้องไปถามคุณหมอเขานะครับรายงานเรื่องโควิดทำลายเส้นประสาทที่ตายังไม่เคยเจอครับนอนวันละ5 ชั่วโมงทุกวันได้หรือเปล่าไม่น่าได้ครับมันไม่พอนะครับอืม
เป็นปอมแปมดิจิทัลต้องเจาะคอจะมีความเสี่ยงมากขึ้นไหมครับก็ไม่ได้เสี่ยงมากกว่าคนธรรมดาครับเสี่ยงเท่าคนธรรมดานะครับอืมรักษามะเร็งไทรอยด์ควรทานอาหารประเภทไรบ้างหมอที่เขาจะทำการให้เรากลืนแร่เขาจะบอกอยู่แล้วนะครับว่าในช่วงก่อนหน้านั้นจะต้องลดอาหารที่มันเป็นอาหารทะเลกับพวกไอโอดีนไปก่อนเพื่อที่จะกลืนแร่แล้วหลังจากนั้นก็ต้องงดไปอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับอาหารอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อาหารทะเลในช่วงนี้นะครับหมอสาขาไหนขาดแคลนที่สุดอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่เคยไปติดตามเรื่องของพวกนี้เลยว่าหมออะไรที่ขาดแคลนเยอะนะ Prebiotic ราคา100กว่าบาทได้ผลจริงหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันครับต้องไปดูว่าข้างในนั้นมันมีการทดลองจริงหรือเปล่าว่ามันเป็น Prebiotic ตัวไหนนะครับแล้วมันมี Prebiotic ตัวนั้นจริงๆหรือเปล่ามีจำนวนที่เขาบอกจริงหรือเปล่านะครับนั่นคือปัญหาของพวกอาหารเสริมเพราะมันไม่มีการควบคุมเลยดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีใครมาตรวจสอบไม่มีการตรวจสอบจากหน่วยงานอิสระเราก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าสิ่งที่เขาเขียนโฆษณาที่ฉลากเนี่ยมันจะมีแบบนั้นจริงๆนั่นคือปัญหานะครับ มะเร็งชนิดต่อมเหลืองแบ่งตัวช้าแค่ไหนไม่สามารถตอบได้ครับอาการแรกเริ่มเป็นยังไงมักจะมีแค่อาการก้อนตรงต่อมเหลืองที่มันโตแล้วมันไม่หายนั่นแหละครับท้องอืดมาหลายวันทำยังไงดีกินยาถ่ายให้เราถ่ายอุจจาระออกมาก่อนนะครับแล้วช่วงนี้กินน้ำเยอะหน่อยแล้วก็อย่าเพิ่งไปกินอาหารที่มันย่อยยากจะกินอะไรก็เคี้ยวละเอียดหน่อยแล้วกันนะครับฉีด mRNA ที่3เมื่อ2ปีแล้วคิ้วผมร่วงชัดเจนมากมีรายงานไหมครับเป็นผลจากวัคซีนมีครับแต่มันจะเป็นแค่6เดือนหลังจาก6เดือนแล้วมันจะไม่ร่วงแล้วถ้ามันยังร่วงอยู่ต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักจะไปพ้องกันนะคือเกิดของมันเองอยู่แล้วต่อให้คุณไม่ฉีดวัคซีนมันก็จะเกิดโรคบางโรคขึ้นมาแล้วบังเอิญพอไปฉีดวัคซีนก็เลยโทษว่าเฮ้ยเราเพิ่งฉีดวัคซีนมันถึงเป็นในนี้ใช่ไหมไม่ใช่ครับนะเป็นโรคที่มันจะเกิดของมันอยู่แล้วคนไทยกับอเมริกาใครสุขภาพดีกว่าเท่ากันครับผ่าไทรอยด์ข้างขวา1เดือนแล้วต้องผ่าข้างซ้ายต่อจะเป็นพังผืดไหมครับเป็นได้ครับ น้ำมันหอมระเหยแบบสังเคราะห์มีผลเสียอะไรมาก ถ้าไม่เป็นน้ำหอมระเหยที่ได้จากการสกัดก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นสังเคราะห์หรือว่าจากธรรมชาติก็มีผลคล้ายกันเป็นหนองในช่วงเยื่อหุ้มปอดผ่าเอาหนองออก2ครั้งมีโอกาสจะเป็นอีกหรือเปล่ามันไม่ควรจะเป็นอีกแล้วครับถ้าเอาหนองออกได้หมดแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อที่นานพอแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าทำไมถึงเป็นหนองในนั้นได้นะครับเพราะมันต้องไปแก้ไขที่เหตุผลที่ทำให้เป็นหนองตั้งแต่แรกถ้าไม่ทราบเหตุผลผมก็ตอบอะไรไม่ได้ดังนั้นต้องไปสอบถามคุณหมอที่รักษาว่าทำไมมันถึงเป็นหนองตรงนั้นครับ คำแนะนำสำหรับคน37ที่ยังโสดหรือเปล่ากลัวเขาไม่มีใครดูแลตอนแก่ผมว่าคุณกลัวผิดอย่างแล้วครับคุณควรจะกลัวอย่างอื่นเสียมากกว่าถ้าคุณกะว่าจะมีคู่แต่งงานเพราะว่าจะได้มีคนดูแลตอนแก่คุณลองคิดในกรณีแบบนี้ดูง่ายๆข้อแรกถ้าเกิดว่าคุณอยู่ไปแล้วเกิดว่าสามีเนี่ยกลายไปเป็นผู้ป่วยติดเตียงใครต้องดูแลใครเราต้องดูแลเขาเขาจะดูแลเราได้ไหมไม่ได้อันนี้อันที่1นงนะอันที่2มีลูกลูกไม่กลับมาดูแลเรา ไม่มีคนดูแลตอนแก่เออนะครับอันที่3เกิดเราแต่งงานไปแล้วเราเลิกกันอะแบบที่เขาเลิกกันเยอะๆตอนเนี้ยมีลูกกันแล้วก็เลิกกันหมดได้ก็ไม่มีคนดูแลเราดังนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดจะมีคู่เพื่อหวังว่าให้มีคนมาดูแลตอนแก่คุณคิดใหม่ได้เลยเพราะมันอาจจะไม่ได้แปลว่าคุณมีคู่แล้วการันตีว่าจะต้องมีคนมาดูแลตอนแก่มันอาจจะไม่มี ดังนั้นน่ะถ้าเป็นผมจะคิดอย่างงี้ครับคุณทำยังไงก็ได้ให้คุณคิดว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งใครให้นานที่สุดสุขภาพแข็งแรงที่สุดนั่นคุณจะเป็นสิ่งที่คุณโฟกัสมากกว่าแล้วถ้าเกิดคุณบังเอิญจะโชคดีมีคู่คู่คนนั้นที่เข้ามาของคุณเนี่ยจะต้องทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการที่คุณอยู่คนเดียวคุณอยู่คนเดียวคุณต้องมีความสุขก่อนนะครับไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความสุขแล้วไปหาคนอื่นเพื่อมาเติมเต็มความสุขอันเนี้ย สำหรับผมนะคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้ผมว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ไม่ถูกต้องเราต้องมีความสุขด้วยตัวเองแต่ว่าการที่เรามีคนอื่น
มาอยู่ในชีวิตเราอะมันต้องมีความสุขมากกว่าปกติที่เรามีได้ด้วยตัวคนเดียวแล้วเราต้องไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องมาดูแลเราเพราะมันเป็นไปไม่ได้เกิดว่าเขาป่วยเขาตายไปก่อนเราอ้าวเฮ้ยใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้นะครับดังนั้นนี่คือความแนะนำจากผมนะแต่มันอาจจะไม่ถูกใจคุณก็ได้ก็ต้องแล้วแต่นะครับนอนกี่ชั่วโมงถึงจะดีมีคลิปไปแล้วครับไปฟังในคลิปดูนะครับอย่างน้อยก็7แต่ทำไมต้อง7ต้องไปดูในนั้นดูนะครับ อืมถึงจะโสดและแต่งงานแล้วควรจะเก็บเงินสามารถดูแลได้นะครับไม่ควรพึ่งพาคนอื่นเรื่องเงินผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะใช่ไหมอย่างตอนเดี๋ยวเนี้ยทุกคนก็คงจะได้ข่าวใช่ไหมว่าเอ๊ะแต่งงานกันแล้วฟ้องกันเรื่องทรัพย์สินเดี๋ยวตอนหย่ากันอะไรเงี้ยก็แบบโอ๊ยก็วุ่นวายกันนะครับแล้วจริงๆเราควรจะแบบตกลงกันตั้งแต่แรกอะว่าอันนี้เป็นบัญชีกลางของเรานะคือต่างคนก็ต่างต้องใส่เงินที่ตัวเองตกลงกันไว้เข้าไปอยู่ในบัญชีกลางอันนี้จะเป็นบัญชีที่ถือว่าเป็นบัญชีแต่งงานของเรานะ ถ้าสมมุติในอนาคตเนี่ยโชคร้ายจริงๆเกิดเราต้องเลิกกันหรือเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะมีมือที่4มือที่5มือที่20อย่างเงี้ยเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องแล้วเราต้องเลิกจริงๆเนี่ยคุณก็ต้องมีนี่เป็นบัญชีกลางซึ่งมันเป็นสินสมรสคุณต้องแบ่งครึ่งจบนะครับแต่คุณก็ต้องมีบัญชีของตัวเองเอาไว้ทำตัวเองเพื่อในกรณีที่แบบมันมีปัญหาขึ้นมาจริงๆคุณจะได้มีตังค์ของเราเองนะครับเพราะเกิดคุณแต่งงาน10ปีแล้วคุณไปเลิกปีที่11เนี้ย แล้วคุณไม่ได้หาตังค์ของตัวเองมาตลอดเลยอ้าวซวยดิใช่ไหมตอนเลิกไปใช่ไหมครับก็แย่ได้และที่สำคัญอ่อย่าไปให้อีกฝ่ายหนึ่งเลี้ยงเพราะว่าถ้าคุณให้ฝ่ายหนึ่งเลี้ยงมาตลอด10ปีคุณดูแลแต่ทำงานบ้านอย่างเดียวดูแลเลี้ยงลูกแล้วถ้าเกิดปีที่11เขาเลิกกับคุณแล้วคุณไม่มีตังค์อะไรสักอย่างในที่เก็บไว้เลยแล้วก็ไม่ได้มีงานด้วยไม่มีความสามารถในการทำงานแล้วคุณจะเป็นยังไงอะตอนนั้นน่ะซวยสุดยอดเลยนะ โคตรซวยเลยพูดตรงเลยงานก็ทำไม่ได้ความรู้ในการทำงานก็ไม่ได้ทำมาแล้ว10ปีอาจจะไปหางานที่ไหนใครเขาจะจ้างคุณเงินเก็บก็ไม่มีสุดยอดเลยนะครับต้องไปฟ้องร้องแล้วเมื่อไหร่จะฟ้องร้องสำเร็จเมื่อไหร่จะได้ตังค์แล้วได้เท่าไรไม่มีใครรู้ดังนั้นเราแก้ไว้ตั้งแต่ต้นดีกว่าปรับทัศนคติว่าแบบเฮ้ยถ้าเราจะแต่งงานไปเนี่ยเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองได้เขาเข้ามาในชีวิตเรามีความสุขเพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเราต้องระวังไว้ก่อนมีบัญชีสมรสมีบัญชีส่วนตัวเราเลี้ยงลูกในช่วงที่เราคลอดลูกได้แต่เราต้องหางานทำอะไรอย่างอื่นให้เรามีความสามารถบ้างนะครับอืมความเห็นเกี่ยวกับการทำ TRT ยังไงบ้างอายุ35ไม่ควรทำครับ TRT Testosterone Retracement Therapy ควรจะทำเมื่อคุณมีเทสโทสเตอโรนต่ำเท่านั้นต่ำและมีอาการจากการขาดเทสโทสเตอโรนเช่นมวลกระดูกลดลงเป็นโลหิตจางนะครับพวกนี้เป็นหลักนะครับอ่อนเพลียมีความจำที่เริ่มมีปัญหาร่วมกับเทสโทสเตอโรนต่ำถึงควรทำแต่ถ้าเกิดอยู่ๆไปทำไม่แนะนำอย่างไรก็ตามมันก็มีข้อยกเว้นเช่นไอ้พวกที่มันเพี้ยนเนี่ยคือไปใช้ยาเล่นกล้ามมาใช้สเตียรอยด์เยอะๆแล้ววันหนึ่งหยุด พวกเนี้ยมันต้องทำ TRT แน่อยู่แล้วเพราะว่าอันทะเราฝ่อไปเรียบร้อยแล้วครับฝ่อเกลี้ยงแล้วนะไม่สามารถผลิตฮอร์โมนได้หรือบางคนทำ post cycle therapy แต่ไอ้สเตียรอยด์ที่ใช้มันโอ้โฮหนักหนาสาหัสมาก on gear มาเป็นชาติแล้วอย่างเงี้ยแล้วต้องมาใช้ทำ PCT ทีหลังทำยังไงมันก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมไข่มันก็ยังฝ่ออยู่ดีมันก็ไม่สร้างเทสโทสเตอโรนอยู่แล้วไอ้พวกนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วต้องทำ TRT อันนี้เห็นด้วย แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยู่ๆอยากจะใช้ Testosterone อะไรเงี้ยอันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วผมเคยพูดไปในไลฟ์อันหนึ่งแล้วก็ในคลิปอันหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้ฮอร์โมนในเพศหลากหลายนะครับในนั้นมีเรื่องของ Testosterone Therapy ด้วยว่าผลข้างเคียงมันคืออะไรถ้าอยากฟังตัวเต็มก็ไปฟังในคลิปนั้นดูนะครับ ไข่สำหรับคนออกกำลังกายควรทานวันละกี่ฟองถึงจะดีฟองเดียวก็พอแล้วครับนะแต่ถ้าจะทานมากกว่านั้นคุณออกกำลังกายประจำก็ทานได้ไม่ได้มีปัญหาบางวันผมทานไข่ก็5ฟองไปเลยนะครับมันก็อร่อยดีเหมือนกันไข่ดาว5ฟองรู้สึกอร่อยนะครับแล้วเด็กๆสมัยที่ผมอยู่จุฬาเนี่ยไปที่ฝั่งครุศาสตร์ตรงนั้นนะครับฝั่งนิเทศอะมันจะมีป้าคนหนึ่งที่เขาทำไข่นกกระทาอยู่ในถาดหลุมที่เอาไว้ทำขนมครกอะผมก็สั่งทีเดียวเลย20ฟองหรือ50ฟองบางทีก็กินกันไปหมดนั่นเลย นะอืมแต่ทำทุกวันไม่ได้นะครับเดี๋ยวตายนะครับนั่นก็ไม่ไหวอืม
ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาทาง TikTok ด้วยนะครับยาแบบ MDI รักษาหลอดลมเล็กได้ดีกว่าแบบผงไหมครับไม่ครับเหมือนกันแต่เราต้องให้ยามันเข้าไปในบริเวณที่มันจำเป็นนะครับถึงจะได้ผล มีคุณแม่คิดแบบนี้เลยบอกว่าตอนนี้กำลังทนทุกข์หนักมากเพราะว่าต้องมาเวรกรรมบ่นเวรกรรมว่าต้องมาดูแลพ่อที่สมองเสื่อมและติดเตียงใช่ครับมันก็จะเจอแบบนั้นได้อยู่แล้วนะครับเด็กๆเราก็คิดว่าเอ๊ะไม่มีลูกไม่มีหลานเราจะทำยังไงดีเราไม่มีคนดูแลตอนแก่แต่เดี๋ยวนี้มีลูกมีหลานก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมาดูแลเรานะต่อให้เราตัดพ้อว่าเฮ้ยลูกไม่กตัญญูเลยทำไมพ่อแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่มาดูแลพ่อแม่ไม่เห็นหัวเลยบ่นไปเขาก็ไม่มาดูครับอีกอย่างหนึ่งยิ่งบ่นเขาก็ยิ่งไม่มาเพราะว่าทำไมรู้ไหมรำคาญ เออมาถึงปุ๊บแล้วแบบอุ๊ยบ่นจังเลยอย่างแบบสมมุติเอาหลานไปเจอปู่เจอย่าอย่างเงี้ยแล้วไปทุกทีเนี่ยปู่กับย่าก็บ่นทุกวันเนี่ยหลานก็แบบไม่อยากฟังพอไม่อยากฟังแล้วเป็นไงเบื่อไม่อยากจะไปเจอปู่ย่าใช่ไหมแล้วเขาทำยังไงเล่นเกมไปถึงเล่นเกมเล่น iPad ปู่ก็พูดไปหลานก็เล่นเกมไปไม่สนใจมันเป็นเสียอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยคือ ถ้าเราเป็นคนอายุเยอะเนี่ยเราต้องทำให้เป็นคนอายุเยอะที่มีคุณภาพมีคนอยากจะเข้าหาไม่ใช่มาถึงแล้วเราก็บ่นเขาไปทั่วแบบเฮ้ยรื้ออย่างงู้นอย่างงั้นอย่างงี้อย่างเงี้ยนะครับเหมือนก็ไม่มีใครอยากเข้ามาถูกไหมครับนะถ้าเราทำตัวเป็นคนที่น่ารักแบบเป็นเหมือนอาม่าในหลานมากอย่างเงี้ยมันก็มีคนอยากจะมาดูแลเราเพิ่มขึ้นถูกเปล่าอย่างน้อยๆก็ยังมีกว่าดีกว่าคนที่แบบทำตัวไม่ค่อยดีอะนะครับขนแมวไม่สามารถเข้าปอดได้ครับ ไข่ต้ม4ฟองออกกำลังกายทุกวันกินได้เป็นแบบนี้แค่วันที่ทานมังสวิรัติมันก็สามารถทำได้ครับแต่ว่าแนะนำว่าถ้าคุณกินอย่างงี้บ่อยๆเนี่ยไปตรวจร่างกายให้แน่ใจเสียก่อนว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้รวมกันเยอะนะครับยาลดน้ำหนักแบบทานของ Roche ชื่อยาอะไรครับผมไม่เคยจำด้วยว่าบริษัทไหนมันผลิตยาอะไรครับต้องถามชื่อยาทุกตัวมาถึงจะสามารถตอบได้ครับ เห็นข่าว Influencer ใช้ครีมโกนหน้าทาแล้วบวมอักเสบหรือยังครับไม่ได้เห็นครับแล้วก็ขี้เกียจติดตามด้วยแต่ว่ามันคงจะต้องมีใครสักคนเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับอืมไม่ทานหมูไก่เนื้อทานไข่2ฟองแทนหรือเปล่าก็ลองทานดูก็ได้ครับแต่อย่าลืมว่าไปตรวจร่างกายดูด้วยการที่เราจะทำอะไรที่มันแตกต่างมาจากชาวบ้านเนี่ยมันก็ต้องมั่นใจว่าเราทำแล้วมันจะได้ประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็ไม่เกิดโทษโดยการไปตรวจร่างกาย ผมจะคิดเสมอเลยถ้าเกิดคุณจะทำอะไรที่แหวกแนวหรือคุณจะกินอะไรเข้าไปสักอย่างเป็นอาหารเสริมเนี่ยมันต้องมีวิธีในการวัดผลและติดตามใช่ไหมเช่นสมมุติคุณกินอาหารเสริมชนิดนี้เขาแนะนำมาว่ากินอย่างเงี้ยแล้วเราจะกล้ามใหญ่นะครับมันก็อย่างน้อยเราเห็นกล้ามเราใหญ่ขึ้นมาก็ใช้ได้นะครับติดตามผลได้เรากินอาหารเสริมชนิดนี้แล้วความจำเราจะดีขึ้นต้องวัดด้วยว่ากินไปแล้วต้องกินนานเท่าไรความจำเราถึงจะดีขึ้น แล้วก็ทำแบบทดสอบความจำวันนี้เลยแล้วเดี๋ยวกินไปเดือน2เดือนแล้วไปดูซิความจำมันดีขึ้นหรือเปล่านะครับถ้ากินไปแล้วมันไม่ดีขึ้นก็จะได้รู้ด้วยว่าอ๋อโดนต้มตุ๋นแล้วล่ะครับคือไอ้ที่กินเข้าไปไม่เห็นมันจะช่วยเรื่องความจำโดนหลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมีวิธีในการวัดผลคลิปฮอร์โมนในเพศหลากหลายของผมแนะนำให้คนเพศหลากหลายและไม่หลากหลายฟังแบ่งหมวดหมู่ละเอียดใช่ครับผมแบ่งหมวดหมู่ละเอียดแต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสนใจหรอกครับ ดีเราจริงๆความรู้ที่มันแบบเจ๋งๆอะเราต้องซ่อนไว้ในคลิปที่ไม่ค่อยมีคนอยากรู้อะจะได้แบบมันไม่ต้องฟังกันใช่ไหมเราจะให้คนที่เขาอยากรู้จริงๆอะไปฟังน่าจะดีโอ้2ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราต้องไปก่อนดีกว่านะครับจะได้ไปทำอย่างอื่นบ้างเราต้องเก็บของย้ายต่อเราจะต้องไปเก็บของที่ออฟฟิศแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเหลือเวลาทำงานที่ออฟฟิศอีกไม่นานนะครับอาทิตย์หน้าก็มีวันศุกร์ถึงวันพุธอยู่เวร นะครับอยู่เวรเสร็จก็จบแล้วก็คืนกุญแจอะไรต่อมีอะไรนะครับนั่นแหละโอเควันนี้เราก็ไปนี่เลยครับชนก็ไปนอนพักดีกว่าเนาะเพราะชนก็ชอบให้เราปล่อยแสงปล่อยอะไรแปลกๆนะครับ
ทาง TikTok เราก็ไม่รู้เหมือนกันพรุ่งนี้จะไลฟ์หรือเปล่าอาจจะนะครับอาจจะนะถ้ามาก็อาจจะมาพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งถ้าใครจะถามเรื่องยาอะไรพวกเนี้ยก็เอาชื่อสามัญของยามานะเพราะผมจะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ายายี่ห้อนี้มันคืออะไรกันแน่มีผลอะไรเอายี่ห้อที่ไทยกับยี่ห้อที่นี่ก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับแล้วใครที่จะเอาผลการตรวจร่างกายมาถามเนี่ยข้อแรกนะครับถามคุณหมอที่เขาตรวจคุณนั่นแหละดีที่สุดนะถามผมก็ต้องมันตอบได้ไม่ค่อยครบอยู่ดีเพราะมันเยอะนะครับ แล้วก็อย่างที่ว่าถ้าเป็นคำถามที่น่าสนใจผมจะตอบก่อนนะครับถ้าไม่ใช่คำถามที่น่าสนใจก็จะเป็นคำถามของเมมเบอร์หรือผู้สนับสนุนที่ผมจะตอบแต่ถ้าเป็นนอกเหนือจากกรณีนี้คือไม่ได้สนับสนุนไม่ใช่เมมเบอร์แล้วคำถามยังไม่น่าสนใจผมก็จะข้ามไปนะครับนั้นไม่แปลกอะไรนะฮะอืมหมอให้ยาอะไรมาก็ควรจะกินครับคุณปราณีนะครับ1,000 มิลลิกรัมควรจะทานนะครับดีแล้วที่เขาทาน โอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาใหม่นะครับโอเคสวัสดีครับ